สนับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับทางช่องวัน31กับผมทินโชคกมลกิจครับคุณผู้ชมต่อเนื่องการถกในวันนี้นะฮะต้องบอกว่าเมื่อวานเดือดเลยนะฮะในรายการถกไม่เถียงเนื่องจากว่ามีการโฟนอินจากท่านพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยก็บอกว่าเป็นคนสนิทบางคนก็ใช้ว่าเป็นอดีตคนสนิทเอาละอดีตคนสนิทของใครของบิ๊กโจ๊กท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาแฉและพูด2เรื่องที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนในรายการถกไม่เถียงเป็นที่แรกเมื่อวานนี้นะครับ2เรื่องแบบแสบสันเลยนะฮะทิ้งท้ายไว้หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของตำรวจ200กว่านายนะที่มีการถูกกล่าวหาจะมีการเชื่อมโยงกับพิมพ์วิไลเกี่ยวกับเรื่องของเว็บพนันต่างๆมีการจ่ายสวยมีเส้นเงินต่างๆนะครับโดยนะฮะท่านหนึ่งนะฮะคือคุณภาคภูมินะฮะก็ท้าดีเบตกับคุณพิมพ์วิไลและคุณอู๊ดด้วยนะครับบอกว่าคุณมาดีเบตกับผมได้เลยนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยข้อมูลที่คุณให้เนี่ยเหมือนมีการสร้างหลักฐานเท็จหรือไม่นั่นคือประเด็นแรกส่วนประเด็นที่2เกี่ยวกับเรื่องของมินนี่ครับก็ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนถกไม่เถียงที่แรกเมื่อวานนี้นะคุณภาคภูมิก็พูดชัดเจนว่าการพบมินนี่เป็นการพบผ่านท่านบิ๊กโจ๊กนะครับเขาไม่ได้เป็นคนพาไปเจอนะฮะหมายถึงว่าท่านภาคภูมิไม่ได้เป็นคนพามินนี่ไปเจอแต่เป็นท่านบิ๊กโจ๊กตั้งหากที่เจอมินนี่ก่อนความสัมพันธ์มันลึกลับซับซ้อนยังไงก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมครับแต่แน่นอนวันนี้เราขยายความกันต่อเพราะเรื่องนี้สังคมก็ยังคาใจอยู่เพราะว่าทำบวชไปเมื่อวานนี้สังคมส่วนใหญ่ที่ดูในรายการเมื่อวานนี้นะครับก็ยังเชื่อมั่นในตัวท่านรองสุรเชษฐ์หักพานวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากรองเจรตำรวจแห่งชาติและในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณครับสวัสดีครับท่านครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับคุณผู้ชมอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับและเรื่องของตำรวจนะฮะท่านผู้นี้มีประสบการณ์มากมายเช่นเดียวกันแล้วก็ต้องถือว่าเป็นรุ่นพี่ของท่านไตรรงค์นะครับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับสวัสดีครับท่านผู้การแต้มนะครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับในประเด็นเรื่องของคดีความต่างๆเท่าที่ท่านไตรรงค์จะสามารถพูดได้อยู่ในกรอบของกฎหมายนะฮะอะไรที่เปิดเผยไม่ได้นี่ผมเข้าใจและคุณผู้ชมต้องเข้าใจท่านด้วยในเวลาเดียวกันส่วนเรื่องของการวิเคราะห์แน่นอนท่านผู้การแต้มเป็นอดีตตำรวจแล้วนะครับเกษียณมาแล้วเพราะฉะนั้นจะวิเคราะห์นะฮะได้มากในเรื่องของเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเริ่มต้นที่ท่านไตรรงค์ก่อนนะครับอันนี้เป็นหมัดน็อกท่านบิ๊กโจ๊กเลยหรือเปล่าฮะทั้งหมดทั้งมวลที่ออกมาแถลงข่าวใหญ่โตเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศเลยนะครับครับผมเรียนอย่างนี้นะครับจริงๆนะครับไม่อยากมองให้ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องการที่จะมาน็อกบิ๊กโจ๊กนะครับคงไม่เกี่ยวกันมันเป็นการปฏิบัติงานตามปกติของเจ้าที่ตำรวจนะครับเมื่อมีบุคคลใดเนี่ยเข้ามากล่าวหานะครับว่ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นมีการนำพยานหลักฐานมาให้นะครับเราก็ต้องดำเนินการสืบสวนตรวจสอบนะครับจนรับฟังได้ว่าพยานหลักฐานที่เอามาให้หรือคำกล่าวหานั้นน่ะมันสอดคล้องต้องกันนะครับเพียงพอที่จะเชื่อถือได้จึงจะนำไปสู่การสอบสวนดำเนินคดีครับและครั้งนี้คือแน่นอนฮะท่านรองสุรเชษฐ์นี่คือโดนคดีหลายคดีอยู่แล้วนะครับซึ่งเยอะแยะมากมายแต่ทำไมคดีนี้ถึงจะต้องเอามาแถลงข่าวใหญ่โตเมื่อวานนี้ครับท่านไตรรงค์ผมเรียนนะครับว่าต้องยอมรับว่าคดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอิสระนะครับแล้วก็หลังจากที่มีการตรวจค้นนะครับจากการที่ปรากฏเป็นข่าวแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนให้ความสนใจจำนวนมากหลังจากนั้นนะครับก็มีข่าวออกมาจากแหล่งข่าวต่างๆทั้งแหล่งข่าวที่เป็นแหล่งข่าวกระแสเปิดที่ถูกต้องกับแหล่งข่าวที่เราเรียกกันว่าพวกเพจหรือเว็บอวตารนะครับมีข้อมูลที่ทำให้พี่น้องประชาชนสับสนในข้อเท็จจริงนะครับเมื่อมีการสอบสวนจนกระทั่งทางคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยนำสำนวนส่งให้กับปปช.แล้วนะครับทางสำนักงานชาติก็เห็นว่าควรที่จะต้องแถลงข่าวนะครับอันสืบเนื่องมาจากการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยซึ่งสนใจข่าวนี้จำนวนมากได้รับทราบข้อเท็จจริงอันจะเป็นการยุติความสับสนในการรับฟังข้อมูลนะครับที่ท่านอาจจะได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวหรือแหล่งที่เราเรียกว่าพวกอวตารหรืออะไรก็ตามนะครับ
ท่านจะได้รับฟังข้อมูลอย่างเป็นทางการจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ทนายความของท่านบิ๊กโจ๊กก็เหมือนออกมาพูดบอกเฮ้ยไอ้แบบเนี้ยจริงๆก็ปล่อยให้เป็นตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ยทำไมตำรวจต้องเอาข้อมูลต่างๆ ออกมาพูดเปิดเผยแบบนี้มันผิดนะ ไม่หรอกครับ มันไม่ควรนะไม่ใช่ผิดมันไม่ควรนะ ผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ย ฮะ กระแสข่าวเนี่ยไปไวด้วยสื่อสังคมออนไลน์ ครับ นะครับถ้าทางหน่วยงานราชการที่มีหน้าที่รับผิดชอบ อืม ไม่สื่อสารนะครับให้พี่น้องประชาชนเข้าใจเนี่ย อือฮึ อาจจะเกิดความวุ่นวายนะครับความไม่สงบเรียบร้อยก็ได้ ครับ นะครับว่าหรืออาจจะมีการนำไปสู่การสร้างข่าวเท็จนะครับหรือเฟกนิวนะจนกระทั่งเกิดความไม่เชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม โดยเฉพาะของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้นะค ครับ รับก่อนที่ผมจะไปที่ท่านรองแต้มนะครับ อีกคำถามหนึ่งสังคมมองว่านี่คือการรุมกินโต๊ะ หมายถึงว่าเอาละมีความขัดแย้งกันภายในองค์กรตำรวจแหละนะครับเขาเนี่ยเป็นโอกาสที่จะเล่นงานบิ๊กโจ๊กจากทุกภาคส่วน ผมเรียน จะตอบยังไงครับ ผมตอบอย่างนี้เลยครับว่าประเด็นเนี้ยมันมาจากการกระทำความผิดอาญา มันไม่ใช่ความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฮะ แต่ผมเรียนนะครับว่าในการต่อสู้ในคดีอาญาเนี่ย ครับ ผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะพูดอะไรก็ได้ อืม กฎหมายให้สิทธิ์ อืม คำว่าจะพูดอะไรก็ได้เนี่ยเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดคือ ฮะ โกหกก็ได้นะครับ ข้อมูลว่าความขัดแย้งเนี่ยมาจากฝั่งผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหาในคดีอาญา อืม คือฝั่งของท่านรองโจ๊กนะครับ อืม เป็นการพูดมาตลอด นี่คือข้อต่อสู้ในคดีอาญาของท่าน อืม ต้องรับฟังด้วยความระมัดระวังนะครับว่าตอนเนี้ยกลุ่มของผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาเนี่ยคือท่านรองโจ๊กเนี่ยพูดประเด็นนี้ออกมา นี่คือประเด็นหนึ่งที่ใช้ในการต่อสู้คดีอาญาของท่านนะครับไม่ใช่ความขัดแย้งในองค์กร ผมถามว่าเว็บพนันนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บเบ็ดฟริกรอยัลนะครับหรือเว็บ BNK อืม ของคุณพิมพ์วิไล อืม ที่ในที่สุดเว็บเนี้ยมีการขออนุมัดออกหมายจับต่อศาลอาญา อืม นะครับศาลอาญากรุงเทพใต้ ครับ เดี๋ยวแก้ไขฮะศาลอาญา ฮะ นะครับเว็บ BNK เนี่ยศาลอาญา ครับ นะครับแล้วก็ท่านบิ๊กโจ๊กก็ถูกออกหมายจับ อือฮึ นะครับหรือคดีที่ท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยถูกร้องทุกข์กล่าวโทษกลุ่มพนักงานปปชนะครับที่ร่วมกันตกแต่งบัญชีทรัพย์สินให้ท่านรองโจ๊กเนี่ยถูกร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับว่ามีการไปอ้างว่าท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปแนะนำเป็นนายหน้าในการแนะนำให้เซียนพระไปซื้อพระจากอดีตท่านผู้ว่า ครับ อดีตท่านผู้ว่าออกมาพูดชัดเจนในหลายครั้ง ครับ นะครับตลอดจนการให้ปากคำกับเจ้าที่ปปชเองด้วย ว่าไม่เคยรู้จักบิ๊กโจ๊ก โอเค ไม่เคยขายพระจำนวนมากนะครับให้กับเซียนพระที่ต่อมาอ้างว่าเอาเงินค่าหน้าเป็นเงินเกือบ10 ล้านบาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไปให้กับบิ๊กโจ๊กหลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กก็ไปซื้อปืน แล้วก็ไปชี้แจงในบัญชีทรัพย์สิน ครับ ซึ่งเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยผมเรียนว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันเกิดจากข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงนะครับไม่ใช่เรื่องที่มีการสร้างขึ้น ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการกลั่นแกล้งกัน แต่คำว่ากลั่นแกล้งเนี่ยเป็นฝั่งผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาเนี่ยพูดออกมา เพื่อใช้ในการต่อสู้คดี มันก็ลักษณะเดียวกันกับวิธีการต่อสู้คดีของกลุ่มผู้ต้องหาทั่วไปที่ใช้กันก็คือ 1. ก็พูดประเด็นที่ตัวเองคิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการต่อสู้คดี 2 ก็คือการร้องหรือฟ้องแก้เกี้ยวนะครับอันนี้เป็นวิธีการต่อสู้คดีธรรมดา ท่านครับมีการดีลกับท่านภาคภูมิหรือเปล่าฮะว่าเข้ามาแบบนี้แล้วท่านภาคภูมิจะถูกกันออกไป คุณจะไม่ดูถูกดำเนินคดีนี่คือคำถามนะฮะ ครับ ผมให้ท่านได้ไต่ตองคิดในประเด็นนี้ แต่ผมจะตัดภาพมาที่ท่านรองแต้มก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาถาม ครับ เพิ่มเติมในประเด็นนี้นะครับว่าสรุปแล้วมีการดีลหรือไม่นะครับแน่นอนท่านภาคภูมิเมื่อวานนี้ก็บอกว่าไม่มีดีลไม่มีดีลแต่ในมุมของตำรวจผมถามแล้วนะฮะว่าจะมีดีลหรือเปล่า ท่านผู้การแต้มมองเหตุการณ์ปรากฏการณ์ครั้งนี้ นี่เป็นการเพราะมีคุณผู้ชมบางท่านพิมพ์เข้ามานะเฮ้ยรุมโจ๊กนี่หว่ารุมโจ๊กนี่หว่าคำถามเดียวฮะว่า เอางี้ก่อน ผู้การแต้มมองยังไง นี่ ผม คือ ถามว่าเราจะลุมทำไม อ่า เพราะการสอบสวนของตำรวจเนี่ยมันมีเป็นระบบการสอบสวนตามกฎหมาย อือฮึ ถามว่าถ้าไม่มีการกระทำความผิด ครับ ใครจะไปสอบสวนเขา จะไปดำเนินคดีกับเขา เหมือนผมเนี่ยกับพี่ทินเนี่ยไม่เคยกระทำความผิดตำรวจจะมาจับผมไหม อืม ไม่มีนั้นแสดงว่าถ้าเกิดผมมีส่วนเกี่ยวข้อง หรือในการกระทำความผิด ครับ ตำรวจเขาจึงต้องมาดำเนินการ จะดำเนินการโดยวิธีการไหนก็แล้วแต่ แต่มันต้องมีมูลเหตุเขาเรียกว่าสารตั้งต้น ฮะ ถ้าเราไม่มีสารตั้งต้น ฮะ ไม่มีใครกระทำอะไรเราได้หรอก เหมือนเวลามีเหตุฆ่ากันตายตำรวจจะดูที่เกิดเหตุดูสองอย่างอะไรกันสาเหตุการตาย ครับ และมูลเหตุแรงจูงใจทำให้เกิดตาย ดังนั้นเราก็ต้องไปดูว่าคดีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันมีจริงไหม
อ้าวบิ๊กโจ๊กมีเรื่องเกี่ยวกับตำรวจศาลออกหมายจับเรื่องเกี่ยวข้องกับเว็บพนันผมถามถ้าบิ๊กโจ๊กไม่มีส่วนเกี่ยวข้องศาลจะออกหมายจับทำไมตำรวจจะดำเนินคดีไปแสดงว่าต้องมีส่วนเกี่ยวข้องใช่ไหมส่วนละก็เกี่ยวข้องแล้วคุณจะสู้คดียังไงว่าไปดังนั้นเราต้องไปดูปฐมบทและศาลตั้งต้นว่าคุณเกี่ยวข้องไหมถ้าคุณไม่เกี่ยวข้องอะไรก็ไม่รู้เรื่องไม่มีหลักฐานมาเกี่ยวข้องใครจะไปกลั่นแกล้งคุณต้องถือตัวนี้ก่อนเอาละถ้าเมื่อเวลามีการคุณถูกดำเนินคดี คุณก็มีสิทธิ์ในการต่อสู้แต่คุณต้องไปดูผมยกตัวอย่างคดีนี้ผมไม่ได้สอบสวนหรอกถ้าผมสอบสวนเนี่ยผมจะพูดแบบเดียวกับที่ตำรวจพูดหรือพนักงานสอบสวนผมถามว่าบิ๊กโจ๊กถูกแจ้งข้อหาว่าเกี่ยวพันกับเว็บพนันมินี่ใช่ไหมBNK ที่สน.ตะปูนใช่ไหมมีแจ้งข้อหาว่าสมคบกันฟอกเงินใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ในอำนาจของตำรวจผมถามว่ามีโทษเท่าไหร่5 ปี5 ปี แต่ปรากฏในกลุ่มลูกน้องคนเนี่ยมาแจ้งความดำเนินคดีกับลูกน้องในกลุ่มที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยว่าปฏิบัติไม่ชอบเรียกรับผลประโยชน์ซึ่งโทษอันนี้ประหารชีวิตนะแล้วถ้าเกิดผิดเนี่ยบิ๊กโจ๊กผิดด้วยนะเพราะมันเกี่ยวข้องแล้วผมถามว่าสามัญสำนึกของคนทั่วไปแฟนคลับคุณน่ะคุณเห็นไหมว่าบิ๊กโจ๊กอยากจะไปถูกประหารชีวิตเหลือเกินโอเคเอาอย่างนี้พออธิบายสิ่งที่ท่านรองตั้งเมื่อสักครู่นี้คือสารตั้งต้นของอันนี้มันคือคดีของการฟอกเงินซึ่งมันเป็นอำนาจของตำรวจใช่สน.เตาปูนซึ่งโทษสูงสุดก็คือ5 ปีถูกต้องไหมครับแต่ไปมามีลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเองคนสนิทเนี่ยไปแจ้งในกลุ่มเขาเนี่ยในกลุ่มกันเองเนี่ยเพื่อให้คดีไปอยู่ปปชแทนเอาแล้วผมถามว่าแล้วโทษของปปชถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยประหารชีวิตคือประหารชีวิต149เรียกรับผลประโยชน์ประหารชีวิตรองแต้มก็เลยถามว่าแล้วบิ๊กโจ๊กจะจากคดีแค่5 ปีเอาตัวเองไปเสี่ยงกับประหารชีวิตทำไมแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าปปชหรือศาลจะตัดสินยังไงโอเคอ้าวแล้วผมถามว่าและแสดงว่าการที่บิ๊กโจ๊กจะเอาสำนวนไปเนี่ยมี2 อย่างเราพูดในแง่ดีบิ๊กโจ๊กอาจจะมองว่าถ้าสำนวนอยู่ตำรวจอาจจะไม่รับความเป็นธรรมอันนี้เป็นหลักตรรกะเพราะว่าเขาก็พูดอย่างนี้มาตลอดว่าโดนกลั่นแกล้งบ้างแหละในความเคารพท่านไตรรงค์นะฮะโดนกลั่นแกล้งบ้างแหละคนไม่ชอบขี้หน้าเขาแหละผลงานโดดเด่นแล้วก็มันไส้กันมาแหละอันที่2เขามองว่าถ้าสำนวนไปปปชเนี่ยเขาวิ่งเต้นได้ไหมปปชช่วยเหลือเขาไหมเอาละเราก็ไม่รู้ว่าปปชจะวิ่งเต้นได้หรือช่วยเหลือได้หรือเปล่าเราไม่รู้แต่สิ่งที่ปรากฏมีการให้ทองคำเนี่ยมันบ่งบอกไหมมันบ่งบอกไหมว่าไปสำนวนปปชแล้วจะมีการช่วยเหลือกันได้ไปดูอีกผมไม่รู้คดีไตรรงค์ท่านทำอยู่ไปดูที่ว่าคดีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยที่ไปอยู่ปปชเนี่ยมันเคลื่อนไหวไปอะไรบ้างมันมีการช่วยเหลือกันไหมโอเคมาถึงประเด็นนี้ดีนะครับท่านรองแต้มพูดมาคุณผู้ชมผมเชื่อว่าคุณผู้ชมถ้าติดตามข่าวสารโดยเฉพาะแฟนๆของท่านบิ๊กโจ๊กนะครับก็จะทราบดีว่าจะมีการพูดเสมอโดยท่านบิ๊กโจ๊กในรายการถกไม่เถียงท่านก็เคยพูดว่าทำไมคดีของท่านเนี่ยไปเร็วเหลือเกินแล้วทำไมของคดีของบิ๊กต่อนะฮะด้วยความเคารพท่านต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับว่าทำไมไปช้าเหลือเกินถูกต้องไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดออกมาตลอดท่านไตรรงค์พูดแต่เดี๋ยวผมจะถามประเด็นนี้ว่าให้สังเกตเห็นว่าที่บอกว่าทำไมบิ๊กโจ๊กอยากเอาสำนวนไปปปชมันบ่งบอกให้เห็นมันมีอะไรการเชื่อมโยงในการให้ทองไงเพราะถ้าผมถามว่าอยู่ดีๆไม่มีคดีผมจะให้ทองเขาทำไมแสดงการให้ทองมันต้องมีอะไรไหมมีข้อต่อรองไหมมีการขอให้ช่วยเหลือไหมผมไม่รู้ว่าเขาทำหรือเปล่านะนี่ผมพูดตามเนื้อข่าวนะเป็นเรื่องข่าวก็แสดงว่ามันมีการเชื่อมโยงใช่ไหมว่าอยากให้สำนวนไปปปชแล้วก็ต้องไปดูอีกถ้าผมเป็นงานสืบสวนผมก็ต้องไปดูอีกก็ไปดูที่ว่าทำไมต้องไปอยู่ปปชแล้วมีการให้ทองกันแล้วไปดูที่ว่าคดีทุกคดีของบิ๊กโจ๊กอยู่ในมือใครถ้าไปอยู่ของท่านเอกวิทย์คนก็จะมองได้อีกก็นี่ไงถึงอยากจะไปอยู่คนนี้แล้วคนนี้ต้องทำแล้วก็ไปดูที่ทุกคดีเนี่ยท่านเอกวิทย์ทำอะไรมากถ้าผมเป็นปปชนะผมจะลื้อสำนวนทั้งหมดเลยเพราะผมเนี่ยเป็นหัวหน้าสวนรู้เลยการสอบสวนนี่ช่วยผู้ต้องหาหรือไม่โอเคคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะอย่างนี้ไม่ชัดเจนอันนี้คือมุมมองของท่านรองแต้มนะครับคุณผู้ชมครับแต่สิ่งสำคัญก็คือว่ามีการดีลกับท่านภาคภูมิหรือเปล่ากับการที่เขาเอามาเปิดเผยเอาข้อมูลให้กับตำรวจในครั้งนี้ข้อที่1ข้อที่2เขาพร้อมที่จะรับแรงกระแทกต่างๆใช่หรือไม่ท่านภาคภูมิเนี่ยเพราะเขารู้ว่าถ้าสมมติเขาออกมาเปิดคดีเก่าๆหรือคดีที่อาจจะพัวพันมันอาจจะโดนตัวเขาด้วยนะคนที่
อยู่ดีๆ ไม่ว่าดีแล้วก็เอาทุกอย่างมามอบให้เสี่ยงกับที่ตัวเองต้องโดนคุกโดนตารางด้วยเนี่ยถ้าไม่มีการดีลเนี่ยเขาจะกล้าหรือเปล่านี่คือคำถามที่ถามท่านไตรรงค์พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับกันต่อนะครับถกวิเทียนในช่วงนี้ยังอยู่กับท่านไตรรงค์นะฮะท่านรองเจรตำรวจแห่งชาตินะครับในฐานะที่ท่านได้ถูกแต่งตั้งเป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเลยเนาะ ครับ เพิ่งล่าสุดเลยนะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเอาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ณตอนนี้อยากให้ไปโหวตใน YouTube นะครับเราถามว่าลูกน้องเก่าแฉบิ๊กโจ๊กหมดเปลือกคุณเชื่อหรือไม่เข้าไปโหวตกันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมาดูในตอนท้ายรายการว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรแต่แน่นอนประเด็นสำคัญก็คือว่าคุณภาคภูมินะฮะก็คือคนที่ออกมาเป็นลูกน้องคุณบิ๊กโจ๊กเนี่ย ครับ ออกมาเปิดเผยออกมาให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยผมถามแบบตรงไปตรงมาเลย ครับ ต้องมีการดีลกันหรือเปล่า ถึงกล้าออกมาขนาดนี้ เพราะสุดท้ายออกมาแฉขนาดนี้ออกมาพูดขนาดนี้ ตัวเขาเองอาจจะโดนคดีด้วยนะฮะ ครับ เพราะว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการติดสินบนหรือเปล่า ครับก็ยืนยันนะครับว่าการเจรจาต่อรองกันเนี่ยไม่มีเด็ดขาดนะครับ ในเรื่องที่ทางพันเอกภาคภูมิเนี่ยนะครับ ครับ มาพบกับเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนนะครับแล้วก็ต่อมาร้องทุกข์ดำเนินคดีกล่าวโทษดำเนินคดีกับกลุ่มผู้กระทำความผิดในการเรียกและรับสินบนในครั้งนี้นะครับ เป็นความสมัครใจของท่านพันเอกภาคภูมิเอง ผมต้องเรียนว่าที่มาที่ไปในคดีนี้ ไม่ใช่ว่าเจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนเนี่ยไปทำการสืบสวนจากข้อมูลเบาะแส แล้วไปพบพยานหลักฐาน แล้วถึงไปเชิญตัวท่านรองภาคภูมิมา เพราะไปทราบว่าท่านรองภาคภูมิเนี่ยอยู่ในกระบวนการติดสินบนไม่ใช่นะครับ เรื่องนี้ที่มาเลยเนี่ยคือท่านรองภาคภูมินะครับ เดินมาพบเจ้าที่ตำรวจเอง พร้อมพยานหลักฐาน และให้การกับเจ้าที่ตำรวจ แต่เมื่อมาพบเนี่ยถามว่าเจ้าที่ตำรวจเชื่อเลยไหมไม่ครับ เรามีการสืบสวนตรวจสอบ ว่าจากข้อมูลและคำให้การที่ท่านรองภาคภูมิเนี่ยเข้ามากล่าวหา ผู้ที่ให้และรับสินบนทองคำแท่งในครั้งเนี้ยมีมูลความจริงอย่างไรบ้าง ได้มีการตรวจสอบข้อมูลตามพยานหลักฐานให้มา ซึ่งตอนนี้ทราบกันแล้วว่าเป็นคลิปวิดีโอนะครับคลิปเสียงจำนวนหลายคลิปเลยเนี่ยนะครับทำการตรวจสอบแล้วพบว่าข้อมูลเนี่ยมันสอดคล้องต้องกันกับคำให้การของท่านรองภาคภูมิ สอดคล้องต้องกันกับพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายที่นำมามอบให้เจ้าที่ตำรวจนะครับจึงได้นำไปสู่การไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด โดยท่านรองภาคภูมิเนี่ยเป็นผู้กล่าวหาร่วมกับทางเจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวน เพราะฉะนั้นยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้ไม่มีการต่อรองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านภาคภูมิก็ถือว่าเป็นผู้กล่าวหาถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องครับ เป็นผู้กล่าวหาอยู่นะฮะ เป็นผู้กล่าวหาอยู่ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าท่านรองภาคภูมิเนี่ยเป็นผู้ที่นำพยานหลักฐานเข้ามาให้กับเจ้าที่ตำรวจ ไม่ใช่ ฝ่ายสืบสวน ตำรวจไปสืบมา ไม่ใช่ ท่าน ค ร รั อบ งภาคภูมิเกี่ยวข้องแล้ว ถู เรียก กต้อง มา ครับไม่ใช่ว่าตำรวจไปสืบว่าเอ๊ะมันมีการติดสินบนทองคำแท่ง ไม่ใช่อย่างนั้น ให้กับองค์กรอิสระไม่ใช่ครับ แต่ตัว ท่าน ท่าน ร เอ อง ง ภาคภูมิเนี่ยเดินเข้ามาพร้อมพยานหลักฐานทั้งหมด และท่านเป็นต้องประสานตำรวจว่าเป็นตัวเปิดคดี แต่ถ้าอย่างนี้คือเขาก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการติด ผม สิน เรีย บ น นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าภาพก็ชัดเจนว่าท่านรองภาคภูมิเป็นคนเอาทองไปให้ อ่า คือตั้งแต่ต้นจนจบท่านอยู่ในกระบวนการด้วย เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของติดสินบนสิ คำให้การของท่านนะค ครั รับบ ในฐานะผู้กล่าวหา ครับ ท่านยืนยันว่าท่านเนี่ยรับทราบครั้งแรกคือได้รับโทรศัพท์จากท่านรองโจ๊ก อืม สั่งการให้ท่านไปพบ อืม ในวันที่จะให้ไปรับทอง ครับ นะครับ คือผมขออนุญาตไม่ระบุวันแล้วกัน ไม่เป็นไร นะครับ ก็คือสั่งมาว่าเอ๊ะวันเนี้ยหนึ่ง อืม นะภาคภูมิเข้ามาพบหน่อย อืม ท่านเข้าไปพบเนี่ย ครับ ท่านก็ยังไม่ทราบเลยว่าเรียกมาพบเรื่องอะไร ครับ มาถึงก็เรียกให้คนเอาทองคำแท่งมาให้ ครับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
ไปณจุดนัดหมาย ซึ่งต่อมาก็ทราบว่าคือสมาคมชาวปากใต้ ครับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ส่งมอบทองให้กับบุคคลคนหนึ่งนะครับเขาเพิ่งไปทราบวันนั้น แล้วเขาก็ไม่ทราบด้วยว่าส่งมอบทองเรื่องอะไร อันนี้คือคำให้การของท่านภาคภูมินะครับซึ่งถามว่าตำรวจฟังแล้วเชื่อหรือเปล่า ก็รับฟังไว้ก่อนนะครับ และก็หลังจากนั้นเนี่ยวันรุ่งขึ้น ก็มีการเดินทางไปที่สมาคมชาวปากใต้ ครับ และก็มีบุคคลมารับทองจริงๆนะครับตามที่ปรากฏในการแถลงข่าวนะครับว่ามีการมารับทองจริง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเมื่อเจ้าที่ตำรวจได้รับฟังเนี่ยเราก็ตรวจสอบพยานทันทีนะครับเรามีการสืบสวนทั้งพยานบุคคลพยานแวดล้อม และเราตรวจสอบความต่อเนื่องนะครับของข้อมูลในคลิปต่างๆก็พบอย่างที่ผมเรียนนะฮะพบว่ามีความสอดคล้องต้องกัน พอรับฟังได้นะครับว่าท่านพลเอกภาคภูมิเนี่ยครั้งแรกเนี่ยในคลิปที่เราฟังเนี่ยท่านน่าจะไม่รู้ทราบเหตุจริง ๆ ท่านไม่อยู่ในกระบวนการที่มีการต่อรองเพื่อจะให้สินบนทองคำแท่งนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่เราพบคลิปวิดีโอคลิปเสียงสำคัญเลยเนี่ยก็คือมันมีลักษณะที่มีการพูดโน้มน้าวให้ท่านรองภาคภูมิเนี่ยนะครับรับว่าเป็นเจ้าของทองซะเองจากที่ครั้งแรกเนี่ยไม่ใช่เลย ไม่ได้พูดเลยว่าเป็นทองท่านภาคภูมิเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเอาไปกดดันกับผู้ที่รับทองคำแท่งไปแล้ว โดยอ้างว่าคุณต้องบอกเป็นทองคุณนะโดยก็เหมือนจะชักจูงใจนะครับว่าให้คุณต้องพูดอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะไปต่อรองไปบี้เขาได้งั้นแล้วกันไปข่มขู่ไปแบล็กเมย์เขาได้นะครับท่านรองภาคภูมิเขารู้แล้วว่าเขาถูกวางงานให้เป็นแพะอีกแล้วเขากำลังถูกวางงานให้เป็นแพะนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเคยถูกวางงานให้เป็นแพะมาก่อนหน้านี้แล้วนะในเรื่องหนึ่งซึ่งเขาอาจจะให้สัมภาษณ์กับคุณทิมไปแล้วก็ได้ผมไม่ได้ฟังเมื่อวานในครั้งนี้เขารู้สึกว่าเขาจะเป็นแพะแล้วเขาก็เลยไปปรึกษาครอบครัวเขาโดยเฉพาะบุพการีของเขาคือคุณพ่อบอกถึงเวลาแล้วไม่งั้นเนี่ยกลายเป็นแพะแน่นอนเพราะถ้าคลิปนี้หลุดนะครับแล้วเป็นไปอย่างที่เขาวางแผนไว้เขาก็จะพูดว่าคุณเป็นคนติดสินบนเองเพราะนั่นคือสิ่งที่ปรากฏในพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มานี่คือมูลเหตุสำคัญที่เขาต้องเอาพยานหลักฐานมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็พิจารณานะครับให้ทางพนักงานสอบสวนพิจารณาว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับซึ่งตรงนี้ผมเรียนว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่ามันมีแนวทางในการดำเนินการในเรื่องนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแนวคำพิพากษาของศาลฎีกาเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าการจะพิจารณาว่าผู้ใดมีส่วนร่วมกระทำความผิดโดยเฉพาะในเรื่องการติดสินบนเนี่ยนะครับมีคำพิพากษาศาลฎีกาชัดเจนจะต้องรู้ตั้งแต่ต้นนะครับเพราะความผิดเรื่องติดสินบนตามกฎหมายไทยเนี่ยถือว่าความผิดสำเร็จเนี่ยนะครับในฝั่งผู้ที่จะให้ทองคำแท่งนะครับสำเร็จตั้งแต่คุยว่าจะให้แล้วตกลงว่าจะให้แล้วทางนู้นตกลงว่าจะรับถือว่าความผิดสำเร็จความผิดสำเร็จโดยที่ยังไม่ต้องมีการส่งมอบของนะครับคือยังไม่ต้องมีการส่งมอบทองคำแท่งอันนี้เทียบเคียงจากแนวคำพิพากษาฎีกาเขาบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดสำเร็จไปหมดแล้วภาคภูมิเนี่ยมีหน้าที่เป็นเสมือนแมสเซนเจอร์เท่านั้นเองนำสิ่งของไปส่งโอเคงั้นผมสรุปอย่างนี้ความหมายท่านตรงกลางจะบอกว่ามีการพูดผู้ให้กับผู้รับตกลงกันแล้วนี่คือความผิดสำเร็จแล้วใช่ครับแต่ท่านภาคภูมิถูกเรียกท่านก็บอกว่าอยู่ตรงกลางถูกเรียกไม่ได้อยู่แล้วท่านมั่นใจได้ไงว่าท่านภาคภูมิไม่ได้อยู่ในกระบวนการตั้งแต่ตอนต้นว่าเฮ้ยรับทราบด้วยกันร่วมกันและนำมามอบให้ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าจากการสอบสวนเนี่ยเรามีพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ท่านรองภาคภูมิเนี่ยหนึ่งคลิปวิดีโอก่อนคลิปวิดีโอในการส่งมอบทองเนี่ยท่านมีพยานบุคคลด้วยว่ามีผู้สั่งการให้ทำการบันทึกท่านไม่ได้อยากจะบันทึกด้วยตัวท่านเองนะอันนี้ท่านมีพยานบุคคลลึกเราก็ไปทำการสอบสวนไปแล้วทำการสืบสวนไปแล้วนะครับแล้วก็ให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีประจักษ์พยานแวดล้อมนะครับส่วนพนักงานสอบสวนเนี่ยใช้ดุลพินิจเสร็จแล้วเนี่ยคดีเนี้ยเนื่องจากเป็นคดีที่เป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่มันยังไม่ได้จบเด็ดขาดใช่ไหมครับมันต้องไปที่ปปชนะครับเพราะฉะนั้นปปชก็จะพิจารณาเองว่ามีความเห็นแบบเดียวกันกับพนักงานสอบสวนไหมแต่พนักงานสอบสวนเนี่ยแน่นอนที่สุดผมถามว่าคดีนี้ถ้าท่านภาคภูมิไม่เอาพยานหลักฐานเข้ามาเนี่ยจะมีการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดได้ไหมและโดยเฉพาะความผิดเกี่ยวกับการติดสินบนเนี่ยพยานหลักฐานหายากมากครับถ้าไม่ใช่คนที่รับรู้หรือคนที่ใกล้ชิดหรือเกี่ยวข้องนะครับจะร่วมผิดหรือไม่ร่วมผิดไม่รู้แต่ต้องเป็นคนในกลุ่มแน่ๆถึงจะร่วมรู้ถึงการกระทำความผิดครั้งนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องรับฟังพยานหลักฐานจากคนที่อยู่ในวงในเนี่ยออกมาให้นะครับแต่เราต้องพิจารณาว่า
มันรับฟังได้ไหมมันน่าเชื่อถือไหมนะค ป รับ ปชตอนนี้อยู่ที่ปปช ใช่ครับ ใช่ไหมครับ ปปชก็ต้องไปพิจารณาต่อ ตอนนี้เป็นหน้าที่ของปปชแล้ว ใช่ พิ ครับ จารณาต่อว่าตกลงเนี่ยท่านภาคภูมิเนี่ยอยู่ในกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นหรือเปล่า หรือ ท่าน ว่า จะพิจารณาว่า จริง จะให้เป็นผู้กล่าวหา หรือ พยาน อ่า หรือท่านจะแจ้งข้อกล่าวหา แต่ในมุมของตำรวจณตอนนี้ก่อนที่จะไปที่ผู้การแต้มท่านภาคภูมิเป็นอะไรกันแน่เพราะหลายคนบอกเอ๊ะมีเป็นพยานไงเพราะทางฝั่งของทนายบิ๊กโจ๊กบอกเฮ้ย ไม่ใช่ครับ เขาเป็นพยาน ไม่ได้กันเลยครับ ท่านภาคภูมิเนี่ยเดินเข้ามากล่าวหา เพราะฉะ ผู้ก นั้น ระทำความผิดทั้งหมดท่านเป็นผู้กล่าวหา ย้ำตรงนี้ท่านเป็นผู้กล่าวหา ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยพนักงานสืบสวน โอเค นะครับเราได้ทราบข้อมูลเนี่ย โอเค นะครับเราก็ตรวจสอบเราก็พบว่าพยานหลักฐานที่ท่านมาให้เนี่ยมันสอดคล้องต้องกันกับ ได้ คำ ครับ ให้การท่านด้วย ท่านไม่ใช่พยาน ท่านไม่ใช่พยานเป็นผู้กล่าวหาเลย พะ ครับ ถ้าเป็นพยานได้นั่นหมายความว่าจะต้องเป็น อย่างนี้ ผู้ต้องหาใช่ไหมฮะถึงจะกันเป็นพยาน การเป็นพยานต้องกันอย่างผู้ต้องหา โอเค ครับ เชิญผู้กร อย่างนี้ แต้ม ผมฟังทนายเขาสัมภาษณ์เขามองว่าเขาบอกว่าทำไมไปกันเป็นพยาน สังคมก็มองว่าเอ๊ะทำไมกันเป็นพยาน เพราะว่ายังไม่ได้เป็นผู้ต้องหา เวลาจะเป็นกันเป็นพยานต้องเป็นผู้ต้องหาก่อน จริง ๆ แล้วภาคภูมิเนี่ยเขามากล่าวโทษในฐานะเขาเป็นผู้กล่าวโทษ อ๋อโอเคอย่างที่ท่าน มันไม่ได้เป็นพยานนะครับเป็นผู้กล่าวโทษ เป็นผู้กล่าวโทษคนหนึ่งในจำนวนที่เอาละฝ่ายสืบสวนก็อาจจะเป็นผู้กล่าวโทษด้วยในคดีนี้ ครับ เขาก็เป็นผู้กล่าวโทษคนหนึ่ง ดังนั้นเขาไม่ได้เป็นพยานต้องดูนี้ก่อน ดังนั้นเมื่อไม่เป็นพยานเขายังไม่ได้การเป็นพยาน แต่ถ้าเป็นการสืบสวนถ้ามีการสอบสวนปปชเห็นแล้วว่าภาคภูมิเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องก็สามารถจะเรียกให้ตำรวจเนี่ยมาเรียกแจ้งข้อกล่าวหาได้ หรือเขาเรียกตอนระหว่างไต่สวนอะไรก็เรียกแจ้งข้อกล่าวหา ป ได้ ปชเรียกเองเลย ตอนนี้ก็เรียกเองนี่คือหลักการตอนนี้เวลาพูดเนี่ยสังคมก็จะมองนี่ไงกลันแกล้งเขาหรือเปล่า ครับ นี่คืออย่างเงี้ยเวลาพูดเนี่ยมันต้องพูดข้อเท็จจริง ผมถามว่า ครับ คุณรู้กฎหมายบิ๊กโจ๊กก็รู้กฎหมาย ฝ่ายสืบสวนรู้กฎหมาย แล้วเวลาคุณพูดมามันแย้งกับกฎหมายเนี่ยมันได้ยังไงเพราะคุณเคยเป็นตำรวจนะอย่างเช่นบอกว่าตอนแรกบอกว่าทำการสืบสวนก่อนจะรับคำร้องทุกข์ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นไง แต่ผมยกให้ตัวอย่างให้ฟัง เวลาตำรวจเขาได้รับข้อมูลหรือข้อกล่าวหาอะไรต่างๆตำรวจเขาไม่มาเรียกแจ้งข้อหาก่อนหรอกหรือร้องทุกข์ก่อนหรอกเขาจะต้องสืบสวนหาพยานหลักฐาน ให้แน่ใจได้ว่ามีการกระทำความผิดใช่ไหมเขาถึงไปร้องทุกข์ไอ้เรื่องแบบนี้ผมถามพี่โจ้ไม่รู้อ่ะเพราะคุณบอกคุณสืบสวนคุณเก่งไงแล้วคุณมาบอกให้สังคมมันเฟ๋ทำไมอ่ะเป็นผมต้องบอกตรงๆสังคมจะได้มีความรู้สังคมจะได้รู้เด็กจะได้รู้แต่คุณไปแถไหมอันนี้เนี่ยคือทำให้สังคมมันทุกวันนี้มันแถไง ครับ แต่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง แล้วเมื่อกี้ที่น้องแต่ลงพูดว่าไงนะเป็น ประเด็นไหนครับ ไอ้เรื่องว่ามีการส่วนร่วมหรือไม่ อ่าฮะ ผมบอกให้ฟังนะการข้อหาเรียกรับเนี่ยมันสำเร็จตั้งแต่คุณคุยแล้ว โอเค ใช่ รับหรือไม่รับอย่างพี่ตะลงพูด ใช่ครับ แต่นี่คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าไอ้คนที่เอาทองไปส่งเหมือนผมเนี่ยผมคุยกับคุณทินเนี่ย คุยกันเฮ้ย คุยกันเรียบร้อยแล้ว ผมให้ไอ้โมอไซค์รับจ้างไปเนี่ยรับจ้างผิดไหม โอเคกำลังจะเปรียบเทียบให้เห็นว่า เป็นไหม ตอนเนี้ยท่านภาคภูมิก็เปรียบเสมือนคนที่ถูกเอาไปให้หน่อยดิ แต่ถ้าไอ้โมอไซค์รับจ้างเนี่ยมานั่งคุยกันด้วย ไปวางแผนอะไรด้วยไอ้เนี่ยผิด มันต้องแยกอยู่แล้วเวลาพูดเนี่ยมันต้องตัดให้ขาด ตรงนี้แหละครับที่ผมสงสัยว่าทางด้านของตำรวจเองเนี่ยใช้การสืบสวนหรือว่าใช้ดุลพินิษอะไรที่จะตัดสินบอกว่าเฮ้ยท่านภาคภู อีกนิด มิ หนึ่ง ไม่ได้เกี่ยวข้องตั้งแต่ตอนต้ อี น กนิดหนึ่งเวลามีคดีเนี่ยเขาให้พิจารณาพยานหลักฐานอยู่ 3-4 เรื่อง ครับ อันดับแรกคือพยานบุคคล ครับ พยานบุคคลก็คือเนี่ยคนที่ไปสอบไปอะไรต่าง ๆ นี่คือพยานบุคคล คน สองพยานวัตถุคือใครคือทอง ครับ ทองมาได้ยังไง ก็ไปต้องพิสูจน์กันว่าทองนี่ซื้อมาจากร้านไหนใครเป็นคนซื้อ ฮะ แล้วได้จากไหนทองเหมือนกันหรือไม่ ฮะ อันเนี้ยพยานวัตถุ ฮะ พยานนิติวิทยาศาสตร์ก็นี่ไง ครับ เทปอะไรต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยถามว่าทั้ง 3 อย่างมันเจือสมกันไหมถ้ามันเจือสมนั่นเนี่ยคือพยานหลักฐานในการดำเนินคดี โอเค คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงทนายของฝั่งทางด้านของท่านบิ๊กโจ๊กหน่อยนะครับว่าพูดอะไรเกี่ยวกับประเด็นนี้นะฮะฟังครับ จริงผมเองผมก็ไม่อยากจะเอ่ยนามถึงท่านเหล่านี้นะครับ แต่ว่าต้องมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีนะครับว่า พอมีการดำเนินการทุกคนนะครับคำสั่งตรนะครับที่ 580/2568 เนี่ยก็เป็นคำสั่งที่เกิดจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับและมีคำสั่งลงมา ชุดที่เป็นคนดำเนินการในการสอบสวนทุกท่านที่ออกข่าวเนี่ยก็ล้วนเป็นคู่กรณีโดยตรงของท่านรองโจ๊กทั้งนั้นนะครับและก็
เป็นลูกน้องของท่านผบ.กิจรัตน์นะครับเพราะนั้นการที่จะส่งคืนสำนวนกลับมานะครับทางของท่านรองโจ๊กจะการันตีได้อย่างไรว่าจะได้รับความเป็นธรรมในการดำเนินการโทษทีไม่ได้ดูคลิปหรอกครับนะยังไม่ได้ดูเปิดคลิปอะไรหรอกครับแต่ว่ายืนยันจากลูกความในฐานะที่ผมเข้ามาศึกษาคดี แล้วก็ดูรายละเอียดทั้งหมดผมยังไม่เห็นว่าส่วนไหนนะครับคลิปที่เปิดมานี้เท่าที่ฟังเนี่ยมีภาพท่านรองโจ๊กสักภาพไหมครับใช่ไหมครับนะครับมีรายละเอียดที่เกี่ยวกับท่านรองโจ๊กสักอันไหมครับนะครับการกล่าวหาเนี่ยนะครับปัญหาสำคัญเนี่ยท่านรู้ไหมครับว่าผมดูจากข่าวเนี่ยปรากฏว่ามีผู้ต้องถูกกล่าวหาคนหนึ่งนะที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนขับรถหรือรปภ.ของท่านกรรมการปปช.ที่กล่าวอ้างนะครับได้มีการถูกอุ้มใช้คำนั้นนะครับผมฟังจากข่าวนะครับได้มีการถูกอุ้มไปเพื่อจะให้การซึ่งตรงนี้นะครับต้องไปดูในพรบป้องกันปราบปรามการทรมานทำให้บุคคลสูญหายนะครับว่ามันเข้าในมาตรา 22 หรือไม่แล้วสิ่งที่พยานหลักฐานที่คุณได้มาที่คุณมาทำเป็นคำให้การแล้วซัดทอดท่านรองโจ๊กเนี่ยมันใช้ได้ไหมครับมีหลากหลายคำถามหลากหลายประเด็นนะครับจากท่านทนายความท่านสัญญาพัชระสามารถซึ่งเป็นทนายความของบิ๊กโจ๊กนะครับหนึ่งในประเด็นนั้นคือเรื่องของพรบอุ้มหายนะฮะเดี๋ยวท่านไตรรงค์จะตอบในประเด็นนี้ด้วยส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับจะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่านะท่านทนายพูดอย่างนี้เลยนะท่านบิ๊กโจ๊กจะได้รับความเป็นธรรมในการดำเนินการหรือเปล่านะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็มีตั้งคำถามเหมือนกันว่าอ้าวแล้วทำไมบิ๊กต่อช้าเหลือเกินบิ๊กโจ๊กเร็วเหลือเกินในการดำเนินคดีเดี๋ยวผมขอเนี่ยพักสักครู่เดี๋ยวมาชี้แจงในประเด็นนี้แบบชัดเจนจาก2ท่านพักสักครู่ครับช่วงหน้าครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้น้ำเต้าหู้เข้มข้นทำเองง่ายๆได้ที่บ้านนะครับในแบบฉบับความเข้มข้นของตัวเองนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับมั่นใจในเรื่องของความสะอาดได้ผมแนะนำเลยนะครับเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life จาก Seeker Electric ครับและช่วงนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนการทำแล้วนะครับวิธีทำก็ง่ายใส่ง่ายนะครับเพียง3ขั้นตอนเท่านั้นนะครับขั้นตอนแรกนะครับใส่วัตถุดิบครับขั้นตอนที่2เติมน้ำครับขั้นตอนที่3ครับกดปุ่มครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับน้ำเต้าหู้สูตรเข้มข้นนะครับง่ายๆในแบบฉบับของตัวคุณครับแล้วก็รินใส่แก้วนะครับกลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยครับและที่สำคัญนะครับตัวเครื่องสวยงามนะครับจอ LED นะครับดิจิตอลทัชนะครับแล้วก็มีหลากหลายฟังก์ชันให้เลือกใช้ครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life จาก Seeker Electric นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับกันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงนี้นะครับยังอยู่กับท่านผู้การแต้มแล้วก็ท่านไตรรงค์นะครับอันนี้พูดคุยกันต่อเราเปิดคลิปทนายเมื่อสักครู่นี้เป็นบางช่วงบางตอนที่ทนายของท่านบิ๊กโจ๊กนะฮะออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ตั้งข้อสังเกตต่างๆนานานะบอกเฮ้ยแบบเนี้ย1เสียงภาพมีไหมของบิ๊กโจ๊กในประเด็นต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าวันนี้คือเกี่ยวข้องกับท่านบิ๊กโจ๊กข้อที่1เนาะข้อที่2คู่ขัดแย้งทั้งหมดเลยด้วยความเคารพท่านนะฮะคู่ขัดแย้งทั้งหมดเลยที่ดำเนินการกับท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีอคติอยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้คือท่านทนายเป็นคนพูดนะฮะท่านไตรรงค์อันนี้หลากหลายประเด็นนะฮะจะตอบคำถามยังไงกับท่านทนายดีฮะผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมยังย้ำนะครับว่าในขณะนี้ต้องยอมรับสถานภาพของท่านรองโจ๊กนะครับก็คือสถานะเป็นผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาในคดีอาญาหลายคดีซึ่งการที่ท่านจะให้การหรือท่านจะพูดอย่างไรเนี่ยก็เป็นแนวทางในการต่อสู้คดีของท่านนะครับการสร้างบอกว่าหรือการพูดบอกว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งแต่มันไม่ใช่ฮะมันเป็นเรื่องการดำเนินคดีอาญาตามปกติผมเรียนนะครับกลับมาที่คดีให้สินบนทองคำแท่งตอนนี้กลุ่มของท่านรองโจ๊กแล้วกันพยายามที่อยากจะให้สังคมนะครับสนใจกับที่มาการเดินเข้ามาของพันเอกภาคภูมิว่าทำไมถึงเดินเข้ามาทำไมถึงเคยอยู่กับรองโจ๊กแล้วหักหลังนายเก่าแล้วแล้วเอาพยานหลักฐานมาให้ตำรวจผมว่าประเด็นที่สำคัญกว่านั้นคือในที่สุดเนี่ยทองคำแท่ง246 บาททองคำเนี่ยมันมีการซื้อมาจริงไหม2
ทองคำแท่งชุดเนี้ยมันถูกส่งมอบให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับกรรมการองค์กรอิสระกรรมการปปชจริงไหมซึ่งตรงเนี้ยทางเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยได้ทำการตรวจสอบทั้งพยานบุคคลพยานเอกสาร โดยเฉพาะร้านขายทองคำแท่งยืนยันว่าทองคำแท่งล็อต246 บาททองคำนี่ ครับ มีจริงมีการซื้อจริง โดยกลุ่มบุคคลที่พันเอกภาคภูมิกล่าวหาจริง ตำรวจได้เห็นทองไหมครับเอาผมถามไงตำรวจได้เห็นทอง 246 บาทที่เป็นแท่งๆ เอาอย่างงี้ ในภาพวิดีโอไหมครับ ทองคำแท่งเนี่ยนะครับเราได้เห็นภาพในคลิปวิดีโอตามที่แถลง เราเห็นจริง ทองคำแท่งนี้นะครับได้ให้ร้านขายทองดู ยืนยันว่าบุคคลที่ถูกกล่าวหาในคดีเนี้ย อ่า เป็นคนมาซื้อจริง แต่ทองจริง ๆ ตัวทองเป็นๆเนี่ยทองเป็นๆเนี่ยตำรวจ เดี๋ยว ไม่ได้เห็น เดี๋ยวก่อนคุณทินต้องประเด็นนี้ให้จบก่อน ตอนเนี้ยทองเนี่ยมันมีการยืนยันจากร้านขายทอง โอเค ว่าขายให้กับกลุ่มผู้ต้องหาจริง อ่าฮะ เพราะฉะนั้นทองชุดนี้จริง อืม กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ย อืม ในที่สุดทองคำที่กลุ่มผู้ต้องหาซื้อเนี่ยมาอยู่ที่มือพันเอกภาคภูมิจริง อืม ทั้งที่ก็ยืนยันว่าไม่รู้จักกัน ครับครับ งั้นทองคำที่ท่านซื้อคนขายยืนยันว่าท่านซื้อ แล้วเขาเห็นรูปแล้วเขายืนยันว่าของเขาจริง แล้วคนที่ถ่ายรูปนี้ไว้คือพันเอกภาคภูมิ อืม เสร็จแล้วทองคำแท่งเนี่ยก็คำถามต่อมาว่าในที่สุดมันมีการส่งมอบทองคำแท่งจริงไหม อือฮึ จริง อือฮึ นะครับตามที่ปรากฏในคลิปวิดีโอจริงนะครับและมีพยานบุคคลแวดล้อมที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนเนี่ยดำเนินการตามหน้าที่แล้ว ประกอบกับข้อมูลที่พันเอกภาคภูมิมาให้ อืม ในเมื่อทั้งหมดเป็นเรื่องจริงนะครับเรามาดูกันตรงนี้ดีกว่าว่าในที่สุดเนี่ยทองคำแท่งเนี่ยให้เพื่อติดสินบนจริงไหม อือฮึ ท่านก็แก้ตัวมาท่านก็ต่อสู้คดีมา ครับ นะครับ การรับทองคำแท่งมีการไปรับตรงเนี้ยท่านรับรู้ไหม ครับ นะครับคนที่รับแน่นอนในขณะรับมีตำแหน่งหน้าที่เป็นเจ้าที่รักษาความปลอดภัยประจำตัวนะครับ อืม นะก็คือถ้าเป็นตำรวจก็คือนายเวรนั่นแหละ อือฮึ นะครับคือประจำตัวผู้บังคับบัญชา ประจำตัวกรรมการท่านหนึ่ง ครับ รถที่เข้าไปรับเป็นรถประจำตำแหน่งของกรรมการท่านหนึ่งจริง ส่วนบุคคลอยู่ในรถโอเคฝ่ายท่านพันเอกภาคภูมิผู้กล่าวหา ก็ยืนยันว่ามีใครอยู่บ้างนะครับฝ่ายผู้ต้องหาก็แล้วแต่จะให้การนะครับพยานก็ยืนยันไป ตรงเนี้ยถามว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมีอยู่จริงไหมมีอยู่จริงส่วนหนึ่ง จะสู้คดีกันอย่างไรเนี่ยผมถามว่าคดีทั้งหมดเนี่ยควรไปสู่ศาลไหมเรียนถามคุณทิน ครับ นะครับผ่านไปถึงผู้ฟังเลย องค์กรในกระบวนการยุติธรรมนะครับชั้นต้นนะครับก็คือตำรวจ ครับ องค์กรที่เทียบเคียงกับตำรวจ คือทำการสอบสวนหรือไต่สวนชั้นต้น ปปช DSI นะครับอันนี้ชั้นต้น ครับ ที่เราคุ้นหูกัน ครับ ชั้นกลางอายการ อือฮึ ชั้นสุดท้ายศาลสถิตยุติธรรม ตั้งแต่ศาลชั้นต้นนะครับศาลอาญานะครับศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา ผมถามว่าองค์กรในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเนี่ยคุณทินพี่น้องประชาชน เชื่อมั่นในองค์กรไหนครับ ระหว่างตำรวจปปช DSI ชั้นต้นอายการชั้นกลางศาลยุติธรรมนะครับ สุดปลายทางตัดสินเนี่ยท่านเชื่อมั่นในองค์กรไหนมากที่สุด แล้วผมถามว่าคดีเนี้ยถ้าไปถึงศาลจะดีไหมครับ ในคดีที่เกี่ยวข้องกับท่านรองโจ๊กทั้งหมดเนี่ยถ้าปล่อยให้เดินทางตามการสอบสวนนะครับ การดำเนินการคดีในกระบวนการยุติธรรมตามปกติเนี่ยป่านนี้คดีไปถึงศาลนานแล้วแล้วไปสู้กันที่ศาลเลยนะครับ โอเค อย่างเป็นกลางนะครับ อย่างถูกต้องตามกฎหมายดีกว่าไหมครับ เพราะฉะนั้นตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานต่างๆ ที่จะมัดตัวผู้กระทำความผิด ผมเรียนว่าตำรวจทำอย่างถูกต้องและตรงไปตรงมาตามกฎหมาย และพร้อมที่จะไปพิสูจน์นะครับพยานหลักฐานที่เราสืบสวนสอบสวนมา ในชั้นการพิจารณาคดีของศาล คือ ไม่มี ต่อ เสียงไม่มีภาพท่านฮะ ผมต่อจอดจาก อ่ะ ท่าน ท่าน ต ต ล ล ก ง นิด เชิญก่อนครับ ผมดูสังเกตดูการต่อสู้ของเขาเนี่ยไม่ได้ต่อสู้เลยว่ามีพยานหลักฐานหรือไม่ทำผิดหรือไม่เขาต่อสู้เรื่องเทคนิคทั้งนั้นเลย ยังไง สอบสวนไม่ชอบทำไม่ถูกต้องทั้งนั้นนะไปดูสังเกตดูเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยสืบสวนอะไรนะรับไต่สวนไม่ชอบอะไรนะแถลงอะไรเงี้ยแต่งแถลงกล่าวที่ทนายเขาพูดอ่ะ ฮะ ไม่ได้พูดเลยว่าโจ๊กกระทำความผิดไหมแต่นี้มาพูดถึงว่ามีภาพไหมนี่เขาบอกไม่มีภาพ ไม่มีภาพไม่มีเสียง แล้วจะไปบอกได้ไงว่าเกี่ยวข้องกับท่าน อ่ะ โจ๊ก คือเวลาผมบอกแล้วเวลามีพยานเนี่ยเวลาสอบสวนคดีเนี่ยมันมีพยานหลายพยาน ต้องไปดูว่าพยานไหนที่มันไปเกี่ยวข้องผมยกตัวอย่าง ผมถามว่าทองอันเนี้ยที่เอาไปให้
ประจำตัวของท่าน ปปช ปปชคนนี้ผมถามว่าภาคภูมิเนี่ยเขาจะเอาทองมาวิ่งเต้นกับไอ้คนขับรถนี้ได้ไหมไอ้คนประจำตัวนี้ได้ไหมไอ้คนนี้มันจะมี เหมือนบอดี้การ์ด จะไปมีอำนาจในการชี้ขาดใช่ไหมเอาผมสั่งสังคมจะเชื่อไหมเอาสองคณะกรรมการคนนี้จะให้ยืมรถประจำตำแหน่งให้นี่ไปรับทองไหมเอาพูดจังสามัญสำนึกเนี่ย ครับ คนจะเชื่อไหมว่าท่านนี้จะเกี่ยวข้องหรือไม่ผมจะเกี่ยวข้องไม่รู้ว่าแต่ว่าสามัญสำนึกคุณจะคิดได้ไหมว่าเป็นไปได้แล้วผมถามว่าคนจะดิวกับคณะกรรมการชุดนี้ มันน่าจะเป็นใครอ่ะภาคภูมิเหรออ่ะจะเป็นคนอื่นได้ไหมอันนี้ผมยังพูดแค่นี้ก่อน ส่วนเรื่องว่ามีภาพหรือมีเสียงหรือไม่มันมีพยานหลักฐานอื่นประกอบ ผมดูในคลิปเนี่ยมันมีหลักฐานอื่นประกอบในการพูดคุยกันเข้าใจไหมพูดคุยกันว่าเอาเนี่ยยังไม่รู้คณะกรรมการหรือเปล่าที่พูดคุยกับภาคภูมิเนี่ยผมถามว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันเชื่อมโยงอะไรบ้าง มันสะท้อนให้เห็นว่าคนไหนเกี่ยวข้องนี่ผมไม่รู้สำนวนนะเขาอาจจะมีภาพอะไรก็มากก็ได้ มีหลักฐานอะไรมากก็นี่ก็ได้ แต่ทางตำรวจอาจจะไม่เปิด ผมก็เรียนเพิ่มเติมคุณทิน เชิญครับ จะได้เสริมตามที่พี่แต้มพูดให้เต็ม ครับ นะครับ ก็ยืนยันว่าทางเจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับ เราได้มีการตรวจสอบพยานหลักฐาน ตามที่พันเอกภาคภูมินำมาให้นะครับ เราก็ตรวจสอบทั้งภาพและเสียง และก็มีการไปสอบสวนสืบสวนเพิ่มเติม ในพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ ตรวจสอบพยานอิเล็กทรอนิกส์ที่นำมาให้ ตรวจสอบพยานแวดล้อมต่างๆ จนเราพบว่ามันมีความน่าเชื่อถือสอดคล้องต้องกันนะครับงั้นพยานเนี่ยนะครับมันมีทั้งพยานบุคคลนะครับที่เป็นประจักษ์พยานคือเห็นได้ยินได้ฟังกับตัวเองนะครับกับพยานแวดล้อมที่อาจจะได้ฟังมาเป็นชั้น2นะครับพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องกับแหล่งที่มาของคำแท่งนะครับพวกนี้นะครับได้มีการสืบสวนสอบสวนไว้จำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตามที่ท่านทนายมาบอกว่ามีภาพมีเสียงไหมเนี่ยท่านพูดถึงแค่พยานอิเล็กทรอนิกส์ที่ปรากฏในคลิปภาพกับคลิปเสียงแต่ท่านไม่ได้ทราบถึงเนื้อหาสาระในการสืบสวนสอบสวนที่มีพยานบุคคลอื่นๆนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ทางฝ่ายสืบสวนสอบสวนเนี่ยไม่ได้ไปดำเนินการไว้แล้วนะครับแต่ว่าเราคงไม่ได้สามารถที่จะนำมาเปิดเผยได้ อย่างที่ผมเรียนว่ามันก็ต้องมีการรักษาความปลอดภัยกับพยานด้วยนะครับ ยุคนี้ไม่หมดเวลาอย่าง แป๊บนึงครับท่าน จะพูด ท่านรองแต้มเดียว ขยายนิด ขยายเรื่องนี้ใช่ไหมฮะแต่ผมอยากให้ไปขยายต่อในออนไลน์ เพราะตอนนี้ถึงทีวีของเราเวลาจะหมดลงแล้วนะครับ ไปที่ YouTube ของเราเทเลดิจิทัลนะครับ Facebook ไปที่ Facebook ถกไม่เถียงตอนนี้เลยนะครับ ยังมีอีกหลากหลายประเด็นเราโปรยหัวไปเมื่อสักครู่นี้ในรายการของเรานะครับแฉยับสัมพันธ์ลับมินนี่ที่แท้จริงใครคือตัวจริงกันแน่ในกรณีนี้คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ท่านภาคภูมิเป็นคนเปิดประเด็นนี้ที่แรกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าท่านภาคภูมิพูดว่าอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นของมินนี่นะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งที่จะต้องคุยกันแน่นอนส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับตกลงเนี่ยทำไมท่านบิ๊กท่านต่อศักดิ์สุขวิมลทำไมช้าเหลือเกินนี่คือตามคำกล่าวอ้างของท่านบิ๊กโจ๊กนะครับแล้วท่านบิ๊กโจ๊กนี่รวดเร็วเหลือเกินไอ้นี่กลั่นแกล้งกันนี่มีคำตอบให้นะฮะจากทั้งสองท่านเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปออนไลน์ของเราตอนนี้ไปติดตามกันต่อในออนไลน์สำหรับทีวีนะครับขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะครับขอบคุณท่านไตรรงค์นะครับผู้การแต้มเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับกลับมาต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับรองเจรตำรวจแห่งชาตินะฮะแล้วก็ท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือผู้การแต้มนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคุณผู้ชมครับบวชกันนิดนึงนะฮะอันนี้สั้นๆนะก่อนที่จะพูดคุยกันต่อลูกน้องเก่าแฉบิ๊กโจ๊กหมดเปลือกคุณเชื่อหรือไม่คุณผู้ชมช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับตอนนี้ประมาณเกือบ 5,000 โหวตแล้วนะฮะอยากจะให้ถึงสัก10,000นะฮะในวันนี้โหวตกันเข้ามาเชื่อไม่แน่ใจก็กดกันเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆท่านรองแต้มก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการมีภาพหรือไม่มีภาพของท่านบิ๊กโจ๊กที่ไปปรากฏอยู่ในคลิปซึ่งไม่มีภาพไม่มีเสียงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทนายพูดแบบนี้นะครับแล้วจะมาบอกได้ยังไงว่าบิ๊กโจ๊กเกี่ยวข้องเอาละมีพยานหลักฐานต่างๆทางด้านของท่านไตรรงค์ก็บอกว่าหลักฐานต่างๆ
มันเชื่อได้ว่าเป็นอย่างนั้นส่งให้ปปชไปตรวจสอบแล้ว แต่ผู้การแต้มมีความคิดเห็นเพิ่มเติมในประเด็นนี้ยังไงครับ คือในสำนวนผมไม่รู้ว่าท่านไตรรงค์สอบสวนมีพยานอะไร อันนี้ บ้าง เราไม่รู้ แต่ผมยกคดีตัวอย่างคดีหนึ่งมีคนแทงกันเนี่ยมีคนแทงคนตายคนหนึ่งเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิด ไม่มีพยานหลักฐานเห็นเลยว่าไอ้คนเนี้ยเอามีดเขาแทง ครับ แต่หลังจากแทงเสร็จแล้วเนี่ยมันวิ่งมาจะขึ้นรถเมล์คนเห็นเลยว่าเสื้อไอ้คนแทงเนี่ยมีเสื้อเปื้อนเลือดเลย แล้วเขาเอาเลือดไปตรวจอ้าวปรากฏเลือดเดียวกับคนตาย ไปจับไปเจอมันถือมีดมาไปจับมีดได้เอามีดไปเปรียบเทียบกับศพเป็นคนตาย ผมถามว่ามีใครเห็นไอ้คนนี้แทงตอนแทงไหมไม่มี แต่มันมีพยานแวดล้อมที่เห็นไงว่าการกระทำเนี่ยศาลก็ลงดังนั้นไม่จำเป็นต้องมีภาพมีเสียงแล้วรู้ได้ยังไงว่าการพูดคุยเขาคุยกันทางไหนเราจะรู้ได้ไง ตกลงกันทางไหน ถ้ามันไม่มีการพูดคุยหรือไม่มีการตกลง เขาจะให้คนเอาของนี้ไปให้ได้ไงทำไมรถตรงนี้ต้องเป็นรถคนนี้ทำไมต้องไปสมาคมปากใต้ทำไมต้องไปสมาคมปากใต้ใครอยู่ที่สมาคมปากใต้แล้วทำไมต้องทำคลิปไว้ทำเพื่ออะไร ครับ ไอ้เนี่ยมันสามารถจะเชื่อมโยงได้ มาบวกกับคำให้การพยานหลักฐานบุคคล มันสามารถจะน่าเชื่อถือได้ แต่เอาละศาลจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่ในเรื่องการสืบสวนเบื้องต้น ถ้ามันมีพยานหลักฐานน่าเชื่อได้ว่ากระทำความผิด เราก็ต้องว่ากันไป นี่คือหลักการและเหตุผล แล้วไม่ใช่ว่าเป็นคดีบิ๊กโจ๊กคดีเดียว ทุกคดีก็ต้องเป็นแบบนี้ ครับยืนยันอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับท่านสุรเชษฐ์หักพานนะครับยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะฮะภายใต้รัฐธรรมนูญจนกว่าจะมีการตัดสินของศาลเป็นที่สุดนะครับ แล้วคุณผู้ชมบางท่านบอกเฮ้ยฟังความต้องฟังให้ครบด้าน แน่นอนฮะถ้าเป็นแฟนรายการถกไม่ถึงก็จะทราบดีนะครับว่าเราก็มีโอกาสได้คุยกับท่านบิ๊กโจ๊กในหลายๆ กรณีที่มานั่งอยู่ในรายการนะครับทั้งโฟนอินทั้งมานั่งเป็นตัวเป็นในรายการ เราก็พยายามติดต่อท่านบิ๊กโจ๊กก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ก็ติดต่อได้นะครับซึ่งท่านก็ชมรายการอยู่เมื่อวานนี้ด้วย ฟังทุกอย่างที่ท่านภาคภูมิพูดด้วย และบอกว่าจะออกมาให้ข้อมูลเมื่อพร้อมเมื่อวานนี้ไม่สะดวกในการโฟนอินนะครับอันนี้ก็ต้องให้เกียรติท่านแล้วแต่ท่านเลยนะครับไม่ได้แปลว่าเราไม่เปิดพื้นที่ให้กับท่านบิ๊กโจ๊กได้ออกมาพูดนะครับตอนนี้เพียงแต่ท่านยังไม่สะดวกที่จะออกมาในตอนนี้ อันนี้เป็นสิทธิ์ของท่านถูกต้องไหมครับแต่ประเด็นหนึ่งที่ท่านบิ๊กโจ๊กพูดกับผมก่อนหน้านี้ในรายการถกไม่เถียงบอกว่าคุณทินตั้งข้อสังเกตไหมว่าทำไมคดีของผมเนี่ยเร็วเหลือเกินทำไมของบิ๊กต่อท่านต่อศักดิ์สุขวิมลทำไมดึงเชงช้าเหลือเกินอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ท่านบิ๊กโจ๊กตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนเขากำลังถูกพุ่งเป้าอีกแล้วท่านแต่ลงกันผมไม่อยากพูดคำนี้นะเหมือนโดนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพุ่งเป้าเล่นเขาอยู่คนเดียวข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับท่านแต่ลงผมเรียนอย่างนี้นะครับเอาในคดีที่คุณทินถามเมื่อสักครู่ว่าในคดีของบิ๊กโจ๊กทำไมเร็วนะครับคดีของผบ.ต่อศักดิ์ทำไมช้าอันเนี้ยผมก็เรียนนะฮะอันนี้คือคำพูดของท่านบิ๊กโจ๊กแต่ความจริงนะครับผมจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งจริงๆกลับกันนะครับยังไงครับในคดีของท่านบิ๊กโจ๊กและท่านต่อศักดิ์เนี่ยในที่สุดทั้งหมดเนี่ยถูกส่งไปที่ปปช.ใช่ไหมครับในกระบวนการทำงานของปปช.เนี่ยเมื่อหลังจากรับเรื่องมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะผ่านการร้องเรียนเช่นของท่านต่อศักดิ์ทนายตั้มไปร้องเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินที่อังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเว็บพนันควีนมาเฟียวีนัทวัตเตอร์อะไรเนี่ยของคุณพิมพิไลนะครับและก็ในส่วนของดีท่านรองโจ๊กท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยในคดีเว็บพนันมินนี่ในคดีเว็บพนัน BNK ที่ท่านถูกออกหมายจับในคดีอ้างว่าได้รับค่าในหน้าในการแนะนำให้เซียนพระไปซื้อพระจากท่านผู้ว่าซึ่งท่านผู้ว่าออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่เป็นความจริงในที่สุดก็ถูกส่งไปปปช.ของท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยเท่าที่ผมจำได้ก็3เรื่องนี้3เรื่องที่ปปช.ท่านบิ๊กต่อ2เรื่องนะครับท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยส่งไป2ปีนะครับในกระบวนการปปช.เนี่ยพอรับเรื่องแล้วเนี่ยนะครับเขาจะทำการตรวจสอบใหม่ทั้งหมดเขาเรียกว่าอยู่ในขั้นตรวจสอบถ้าตรวจสอบแล้วเนี่ยเห็นว่าไม่มีมูลรับฟังไม่ได้เขาใช้ภาษาว่าโหวตแล้วปัดตกไปเลยปัดตกก็คือไม่ต้องไปไต่สวนนะครับในกระบวนการตรวจสอบเนี่ยถ้าเทียบเคียงเพื่อให้พี่น้องประชาชนฟังแล้วเข้าใจง่ายเพราะจะคุ้นกับกระบวนการตำรวจก็คือการสืบสวนยังไม่ตัดเลขคดีอาญาเหมือนที่เวลาท่านไปแจ้งความสืบสวนมันจะต้องสืบไปก่อนไม่มีเลขคดีอาญาแต่ถ้าเห็นว่ามีมูลตัดเลขคดีอาญาคือรับคำร้องทุกข์สอบสวนจึงจะเริ่มกระบวนการที่จะมีการสอบสวนและในที่สุดจะทำสำนวนส่งไปให้อัยการพิจารณาว่าจะมีความเห็นทางคดีสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องของปปช.ตรวจสอบเทียบเท่ากับสืบสวนไต่สวนเทียบเท่ากับสอบสวนคดีอาญาในคดีของท่าน
บิ๊กต่อ2 คดีปปชตรวจสอบปุ๊บก็ทำดีฮะเป็นไปตามเวลาที่เหมาะควร มีคำสั่งไต่สวนแล้ว ไต่สวนแล้ว ก็ ยู่ใน คือ ขั้นตนไต่ รับ สวน คดีอาญาสอบสวนแล้ว โอเค คือไต่สวนแล้ว ของ จะ ท่าน นำไป บิ๊กต่อ สู่การส่งอัยการแล้ว โอเค ของท่านพี่ต่อ2 คดี อ่ะ ไต่สวนเรียบร้อย ฮะ ของท่านพี่โจ๊กรับไป2 ปี 3 คดี ยังตรวจสอบอยู่เลยครับตกลง จนถึงทุก ใคร วันนี้ ช้า เหรอฮะ ทุกวันนี้ยังตรวจสอบอยู่เลยครับ ทุกวันนี้ยังตรวจสอบอยู่เลยจนกระทั่งมันมีข่าวว่าไอ้ที่ท่านรองโจ๊กบอกเนี่ยเขาตกไปแล้วนั่นคือตกในชั้นตรวจสอบนะฮะ โอเค คือตกในชั้นสืบสวนของตำรวจนั่นเอง โอเค นะที่ท่านมาพูดว่า อ่าๆ เนี่ยท่านไปทราบข่าวมาเนี่ยผมนึงบอกว่า2 ปีผ่านมาเนี่ยครับของท่านเนี่ย อ่าฮะ มีพยานหลักฐานที่ โอเค พอรับฟังได้ไหม อ่า ในคดี BNK ท่านถูกออก อ่า หมายจับนะครับในคดีผู้ว่าเนี่ยผู้ว่าออกมาพูดว่ามันเป็นเท็จ โอเค ทุกวันเนี้ย3 คดีเนี้ยตรวจสอบอยู่ยังไม่เริ่มไต่สวนเลย นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิด นี่คือข้อเท็จจริง คุณผู้ชม ฉันถามว่าใครเร็วใครช้าครับ ท่านผู้การแต้มผมเข้าใจว่าท่านผู้การแต้มจะต้องมีภารกิจต่อแต่อยากให้แสดงความคิดเห็นประเด็นนี้ทิ้งท้ายก่อนที่ท่านจะไปนิดนึงฮะ คือก็ตรงอย่างที่ท่านไตรรงค์พูด เวลาทำงานเนี่ยผมคดีอย่างสำคัญอย่างเนี้ยผมว่าปปชต้องออกมาแถลง ว่าคดีเนี้ไปถึงไหนอย่างไรแล้ว ประชาชนจะได้รู้ งั้นก็จะไปฟังคำพูดของคนที่พูดอย่างเดียว ใช่ไหมครับ อย่างเช่นคดีของคุณต่อศักดิ์เนี่ยมันมีการที่กล่าวอ้างว่าเป็นสำนวนเนี่ยแต่มันมีอีกสำนวนหนึ่งนะที่ไปผ่านของท่านเรวัต อ๋ออันนั้นเป็นเรื่องวินัย เป็นวินัย คนละ อันนั้น เรื่อง เป็นอีกเรื่อง อันนี้คดีอาญาฮะ เอาวินัยคือ อ่า อันนี้เราพูดเรื่องคดีอาญาก่อน แต่นี่คดีอาญาเนี่ยพอไปถึงปปชอย่างที่ท่านไตรรงค์พูดเนี่ยดังนั้นถ้าเกิดปปชมีการแถลงซะว่าคดีเนี้ยตำรวจส่งมาเรื่องบิ๊กต่อสอบแล้วชี้แล้วยังไงแล้วขั้นตอนยังไง สังคมจะรู้เลยโอ้ยนี่มันไวนี่ว่า ไม่เหมือนต้องปล่อยให้ขาดอายุความหลายคดีที่เราเห็นอยู่เอาคดีบิ๊กโจ๊กรับเรื่องมา1 2 3ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่เลย สังคมจะได้บอกเอ๊ะนี่งานที่มึงร้องแรกแหกกระเชยนะมึงมันไม่ได้เป็นอย่างมึงจริงนี่ว่า สังคมจะได้มาพูดว่าเอ้ยคุณโกหกคุณไม่ถูกต้องไอ้คนอย่างเงี้ยเวลามีปัญหาเนี่ยสังคมไม่ออกมาตรวจสอบตัวนี้ แล้วหน่วยงานที่ทำงานก็ไม่ออกมา แต่พอมีตำรวจบอกไม่แถลง ก็บอกตำรวจงมพังงำอะไรไว้ แต่พอตำรวจมาแถลงแบบนี้เสือกอีก เอ้าแล้วมึงจะเอาตรงไหนจึงกึ่งกลางวะ ไม่แถลงคือหมกเม็ด ชุบ มึงจะเอายังไงกันแน่วะจะให้กูทำไงวะอ้าวเราพูดถึงหลักอ่ะใช่ไหม แล้วต้องทำไง มึงต้องให้ความเป็นธรรมนี่สังคมถึงยอมรับกติกา บ้านเมืองเราต้องอยู่ในระบบ ครับ ถ้าบ้านเมืองเราไม่อยู่ในระบบมันอยู่ไม่ได้ งั้นผู้ คุ การ ณจะไปเชื่อเพื่อ I.O. ไปเชื่ออะไรก็มันก็ เอา ตาย งี้ แล้ว ผู้การแต้มด้วยความเคารพอันนี้ท่านไตรรงค์ยังดำรงตำแหน่งยังมีสถานะเป็นตำรวจอยู่นะฮะ ว่าไป อดีตตำรวจ เพราะ คือ เดี๋ยว ส น้อง ถานการณ์ จะเป็น ตอน ใหญ่ เนี้ย เป็นโต ตอนเนี้ยสังคมมองตำรวจต้นทุนตำรวจนี่คือแบบต้องบอกเลยว่าแทบจะแบบมุดดินเลยนะฮะตอนนี้ในหลาย ๆ กรณี เอาผมพูดอีกนิดนึง ในเหตุการณ์ครั้งนี้คือยิ่งทำให้ศรัทธาประชาชนที่มีต่อตำรวจ เอางี้อ่ะมีคนพูดว่าตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรม ถ้าตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรมแสดงว่าตำรวจต้องเป็นอาชญากรใช่ไหมผมบอกตำรวจ200,000 คนเป็นตำรวจเป็นอาชญากรไหมผมถามตำรวจตชดมึงเป็นอาชญากรไหมเนี่ยไปลบไปตระเวนชายแดนถูกยิงถูกฆ่าเนี่ยเป็นอาชญากรไหมตำรวจจราจรเป็นอาชญากรไหมตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นพันๆคนที่อยู่ในตึก มันเป็นอาชญากรไหมมันไม่ใช่ แต่พอคุณพูดอย่างนี้คนมองว่าตำรวจเป็นสำนักงานเป็นอาชญากร ผมบอกว่าการกระทำของพวกคุณที่มีเรื่องกันมีราวเนี่ย คุณย้อนกลับไปคุณเป็นอาชญากรหรือเปล่าวะไปย้อนกลับมาดิว่าคุณมีเรื่องกันเนี่ยไอ้คนที่มีเรื่องถูกดำเนินคดีเนี่ยเป็นอาชญากรว่ะทำไมคุณไม่พูดถึงตัวเองอ่ะคุณไปพูดยังไงตำรวจ2-3 แสนคนผมนี่ต่อสู้เรื่องตำรวจเพราะผมรู้ว่าตำรวจนี่ทำงานหนักที่สุด อันนี้พูดจริง เงินเดือนน้อยที่สุดไปดู ดังนั้นเราอย่าไปโยนความผิดให้ตำรวจ200,000 กว่าคนคุณต้องมองว่าคุณที่มีเรื่องเนี่ยใครคุณหรือเปล่าคุณกระทำผิดหรือเปล่าเมื่อคุณเป็นการผู้กระทำความผิดคุณเกี่ยวข้อง คุณเป็นอาชญากรเปล่า โอเคงั้นนิดก่อนที่นิดเดียวฮะท่านต้องรีบไปแล้วแต่ว่าท่านพูดกับผมนอกรายการก่อนที่จะเข้ารายการบอกว่าจริง ๆ เรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็ดีเหมือนกันนะเพราะอะไรรู้ป่ะมันทำให้เห็น ใช่ มันจะได้จัดการถูกท่านขยายความเพิ่มเติ ก็ ม ดี อันนี้สำคัญ ก็คือ ผมอยาก อย่างนี้ ให้คุณผู้ชมประชาชนได้เห็น ผมฝากประชาชนว่า ฮะ อย่าไปเหนื่อยกับการที่ตำรวจมีเรื่องมีราวมีข่าว ผมอยากให้มันมีเยอะๆตำรวจเขาจะได้จัดการตำรวจชั่วๆออกไป
เราจะได้มีตำรวจดีๆ เป็นที่พึ่งของประชาชน ดังนั้นใครตำรวจดีตำรวจชั่ว ก็ไปดูเอาเองแล้วกันทำไมท่านตะลงไม่เคยมีด่างพร้อยอ่ะทำไมท่านอดุลแสงเทียนแก้วไม่มีเรื่องด่างพร้อยทำไมไม่มีใครอ่ะแล้วไอ้คนที่มีด่างพร้อยเนี่ยไอ้คนที่มีเรื่องอ่ะมันด่างพร้อยเปล่าวะ ก็ต้องไปดู ก็ต้องไปดูสังคมต้องไปดูตัวนี้ อย่าไปเหมารวม ได้ครับ เอาไปเถอะเอาตำรวจเลวโชว์ออกไป ประชาชนจะได้มีตำรวจดี แสดงว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปท่านผู้การแต้มคิดว่านี่คือมันจะเป็นวิกฤตที่จะพลิกเป็นโอกาส ก็ดี ในการ ดี จัดการสำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมค ๆ รับ ดีครับ ผมอยากให้เป็นอย่างนั้น ได้ครับท่านผู้การแต้มมีภารกิจต่อต้องขอบคุณท่านมากนะครับขอบคุณครับผู้การแต้มครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญครับโอกาสหน้าเชิญท่านก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยสนทนากันต่อกับท่านไตรรงค์นะครับเพราะยังมีอีกหลากหลายประเด็น ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นประเด็นที่สังคมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับแน่นอนแล้วฮะผมถามท่านย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านบอกว่าทอง 200 กว่าบาท ขออนุญาตนิดนึงนะครับพอดีนึกขึ้นมาได้ เชิญฮะ ที่เห็นคุณทินกำลังทำโหวต ฮะ ผมอยากให้โหวตผมก็อยากทราบอยากถามพี่น้องประชาชนว่า ครับ คดีใหญ่ขนาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคดีของท่านรองโจ๊กเองทุกคดีที่ผมเอ่ยมา ฮะ หรือคดีเรื่องสินบนทองเนี่ย ครับ นะครับมีข้อเท็จจริงอย่างเนี้ยอยากให้คดีเนี้ยไปตัดสินในศาลยุติธรรมไหมครับ เพื่อที่จะให้ทั้งฝั่งผู้กล่าวหาทางฝั่งเจ้าที่ตำรวจที่ทำการสืบสวนสอบสวน อืม นำพยานหลักฐานไปแสดงที่ศาล อืม ทางฝั่งผู้ถูกกล่าวหา ฝั่ง ก็ ทั้งรองโจ๊กเนี่ย ก็ไปสู้ จะได้เอาพยานหลักฐานไปแสดงที่ศาลโบสหน่อยดีครับว่า อยากจะให้คดีนี้ไปสู้กันที่ศาลไหมครับ จะได้ตัดสินเป็นที่ยุติ ไม่ต้องตัดสินโดยศาลสื่อโซเชียล ไม่อยากตัดสินโดยเกรียนคีย์บอร์ดหรืออินฟลูเอนเซอร์เลยครับ ให้คดีนี้ไปตัดสินที่ศาลยุติธรรมดีไหมครับ จะได้เป็นที่ยุติทุกเรื่อง โอ้ โบสอย่างนี้ดีไหมครับ โปรดิวเซอร์โบท่านบอกแล้วท่านก็อยากรู้เหมือนกันจริงๆมันก็เป็นคำถามที่ดีนะว่าตกลงท่านอยากจะเห็นคุณผู้ชมอยากจะเห็นคดี ค เนี้ย ดีเนี้ยไปสู่ศาล ไปสู่ นะครับ แล้วให้ศาล แล้วไปสู้กันที่ศาล สู้กันที่ศาล สู้กันที่ศาลตามกระบวนการยุติธรรม เออ นะครับให้ศาลยุติธรรมเป็นผู้ตัดสิน เออ นะครับครับ หรือจะเชื่อข้อมูลทางสื่อโซเชียลต่างๆ แล้ว ตัดสิ มัน ด้วย มันจะไม่มีที่ยุติอะครับถ้าคดีไม่ไปสู่ศาลนะครับ นะ ก็อย่างที่ผมถามนะครับว่าถามใจท่าน อือฮึ องค์กรในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดที่ผมเอ่ยมาเมื่อสักครู่อะ อือฮึ ท่านเชื่อมั่นในองค์กรใดมากที่สุด อือฮึ ผมเชื่อว่า อือฮึ ส่วนใหญ่จะตอบเลยครับว่าศาลสถิตยุติธรรม อือฮึ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝั่งเจ้าที่ตำรวจฝั่งผู้กล่าวหาเนี่ยเชื่อมั่นในศาลสิทธิยุติธรรม ฝั่งผู้ถูกกล่าวหาผู้ต้องหาเชื่อมั่นไหมครับ ถ้าเชื่อเนี่ยผมว่าให้กระบวนการทั้งหมดเดินหน้าไปไวๆแล้วเอาคดีเนี่ยไปสู้กันที่ศาลดีไหมครับ โปรดิวเซอร์โบลองพิจารณาในการตั้งคำถามโหวตตอนนี้เพราะตอนนี้โหวตของเราก็ยังเป็นลูกน้องเก่าแฉบิ๊กโจ๊กหมดเปลือกคุณเชื่อหรือไม่เชื่อไม่เชื่อกับไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมบ่นเข้ามาตอนนี้ 5,000 กว่าโหวตกับ 6,000 โหวตนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูนะฮะอาจจะปิดโหวตนี้แล้วก็ลองดูว่าโหวตกันยังไง แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมเรียนไปก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งผมย้ำตลอดเลยนะครับว่าทางด้านของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะท่านยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จนกว่าศาลจะตัดสิน ใช่ครับ ถึงที่สุดนะครับคุณผู้ชม ครับ เพียงแต่ว่าอันนี้คือท่านถูกกล่าวหา ท่านก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการ ใช่ ถูกต้องไหมครับ ส่วนถามว่าเราติดต่อท่านหรือเปล่าติดต่อ ผมเองส่วนตัวก็ติดต่อไปที่ท่าน บอกว่าท่านมีอะไรจะพูดจะอะไรไหมผมยินดีนะเปิดพื้นที่ให้นะครับ ท่านก็สื่อสารผ่านน้องโบโปรดิวเซอร์ของผมนะครับว่ารับฟังตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับไม่แน่ใจว่าท่านอาจจะยังดูรายการวันนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับท่านสะดวกเมื่อไหร่ยังไงเรียนเชิญ ท่านจะออกมาแถลงข่าวให้กับเป็นสื่อเยอะๆก็ได้ หรือจะมารายการถกไม่ถึงหรือรายการไหนก็ได้อันนี้ไม่ใช่ประเด็นอยู่ที่ตัวท่านว่าท่านจะตัดสินใจยังไง แต่วันนี้เราพูดถึงฝั่งของตำรวจที่ผมก็มีคำถามต่างๆ เหมือนกันนะครับ ท่านไตรรงค์ตอบเท่าที่ตอบได้ ครับ เพราะว่าแน่นอนบางอย่างมันคืออยู่ในสำนวนบางอย่างมันก็คือมันเป็นความลับราชการอาจจะมานั่งเปิดเผยทั้งหมดมันก็ไม่ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจท่านด้วย แต่ที่แน่ๆมันมีประเด็นหนึ่งนะครับท่านภาคภูมิออกมาพูดครั้งนี้ออกมาให้ข้อมูลครั้งนี้คุณผู้ชมครับดูเหมือนจะเป็นความแค้นไม่ใช่อย่าเรียกความแค้นเลยครับความหนักใจหรือความแบบอัดอั้นตันใจที่ถูกกระท ครับ ำนะฮะข้อที่หนึ่งถูกกระทำแล้วก็ถูกเหมือนโยนความผิดให้ ครับ ใช่ไหมฮะเหมือนครั้งเนี้ยเหมือนเรื่องท้องเนี่ยเหมือนจะโยนความผิดให้ ครับ คราวเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าจะขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมจริง ๆ แล้วเนี่ยหลักฐานที่ท่านเอามาจะถูกตีตกหรือเปล่าท่าน เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเกิดจากแรงจูงใจอาจจะมาจากอารมณ์ส่วนตัวหรือเปล่าที่รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหกูแค้นมึงนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอามาแฉมันจะมีผลตรงนี้ไหมฮะท่าน ผมถึงเรียนไงครับว่า คดีเนี้ยให้สู่ศาลดีไหมครับ
โอเค แทนที่เราจะมาคิดกันเองนะครับ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะต้องไปหยิบแนวคำพิพากษาศาลฎีกาว่าศาลเขาวิเคราะห์เรื่องพยานหลักฐานอย่างไร แต่ผมพูดให้ฟังอย่างนี้ครับว่าศาลเขามีแนวในการรับฟังพยานหลักฐานในกรณีความผิดประเภทนี้อยู่แล้ว เพราะศาลเองเนี่ยก็ทราบว่าในความผิดประเภทนี้ถ้าคนวงในเนี่ยไม่เอาพยานหลักฐานมาพูด คนวงในไม่มาเป็นพยานซะเองเนี่ยนะครับ เรื่องพวกนี้มันจะไม่มีพยานหลักฐานที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดได้ เพราะฉะนั้นความผิดประเภทนี้นะครับหรือในหลายความผิดเนี่ยจะมีแนวทางตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ผู้ต้องหาเนี่ยกลับใจนะครับยอมรับสารภาพให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี กฎหมายก็จะกำหนดว่าศาลจะสามารถที่จะพิจารณาลดหย่อนผ่อนโทษได้ ในกฎหมายที่เกี่ยวกับการกันผู้ต้องหาเป็นพยานของพนักงานอัยการเองนะครับก็มีในกรณีที่ยังไม่สามารถหาพยานหลักฐานอื่นได้ ที่จะมาดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดที่เป็นตัวการสำคัญนะครับในกฎหมายของปปชเองก็มีเรื่องการกันเป็นพยาน เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายยอมรับที่จะรับฟังพยานหลักฐานอย่างนี้ มาพูดถึงกฎศีลธรรมครับคนกระทำความผิดแล้วกลับใจแก้ไข ยับยั้งไม่ให้เกิดการกระทำความผิดซ้ำพร้อมที่จะดำเนินการนะครับตามกฎหมายกับผู้ที่กระทำความผิดอื่นศีลธรรมยังยอมรับเลยครับว่าเนี่ยคือการยับยั้งการกระทำความผิดนะครับกลับใจแก้ไข เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยพยานหลักฐานเนี่ยเรายอมรับกันก่อนว่ามันมีข้อเท็จจริงตามที่จริงนะครับในที่สุดทั้งฝั่งผู้กล่าวหานะครับในคดีนี้ก็คือทางเจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนกับพันตำรวจเอกภาคภูมิในคดีอื่นๆของท่านรองโจ๊กก็คือฝั่งเจ้าที่ตำรวจนะครับผู้ทำการสืบสวนกับฝั่งผู้ถูกกล่าวหาเอาพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปแสดงไปสู้คดีกันที่ศาลผมว่าดีที่สุดครับคืออันนี้คุณผู้ชมเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่ามีกรรมการปปชถูกต้องครับถูกเข้ามาอยู่ในส่วนของคดีด้วยนะฮะถูกต้องครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยนะครับมันใหญ่ทุกเรื่องฮะใหญ่ตั้งแต่เรื่องคดีท่านรองโจ๊กเองท่านรองโจ๊กก่อนที่จะถูกออกจากราชการท่านก็รับราชการตำรวจในตำแหน่งสูงนะครับคดีนี้ก็ผู้เกี่ยวข้องก็ดำรงตำแหน่งสูงในองค์กรอิสระถูกครับผมว่าคดีทั้งหมดเนี่ยควรยุติที่การพิจารณาคดีของศาลนะครับเพื่อที่จะได้ยุติเด็ดขาดแล้วก็หมดข้อถกเถียงเพราะทุกคนเนี่ยจะยอมรับในคำตัดสินของศาลอันเป็นที่สุดครับรวมถึงกรณีของท่านต่อศักดิ์สุขวิมลถูกต้องเช่นเดียวกันที่อยู่ที่ปปชแล้วนะอยู่ในชั้นก็คือถ้าเปรียบเทียบก็คือไต่สวนใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะก็เปรียบเทียบก็คือตอนนี้ก็คือมีการรับคำร้องทุกข์ในคดีอาญาทำการสอบสวนแล้วนะครับในขณะที่คดีของท่านรองโจ๊กก็ทั้ง3คดียังอยู่ในชั้นตรวจสอบอยู่2 ประเด็นที่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมอยู่กันต่อและลองฟังดูนะครับว่าท่านภาคภูมิเนี่ยเปิดในรายการถกไม่เถียงเป็นครั้งแรก2 ประเด็นเลยนะครับเขาบอกไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนพูดในถกไม่เถียงครั้งแรกเมื่อวานนี้ผมนั่งฟังแล้วยังตกใจเพราะว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมี2 กรณีนี้ที่ถูกเปิดเผยออกมาจากปากของท่านภาคภูมิไม่ได้ยืนยันแต่รับฟังคุณผู้ชมจะคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้แต่ผมจะโปรย2 เรื่องนี้และเปิดเสียงที่เมื่อวานนี้ท่านภาคภูมิพูดอยู่ในรายการนะครับเอาประเด็นแรกก่อนประเด็นเรื่องของตำรวจ200 นายกรณีตำรวจ200 นายนี่คือประเด็นแรกประเด็นที่2ความสัมพันธ์กับมินนี่เลย2 ประเด็นเอาประเด็นแรกนะครับท่านภาคภูมิให้ข้อมูลในรายการถกไม่เถียงเมื่อวานนี้ได้มีการพูดถึงกรณีตำรวจ200 นายนะฮะโดยมีการตั้งคำถามว่าไม่น่าจะมีเว็บพนันไหนนะฮะที่ต้องจ่ายสวยตำรวจ200 กว่านายเพราะเงินที่ถูกจ่ายออกไปมีทั้งตำรวจจราจรพนักงานสอบสวนแม้กระทั่งตำรวจภูธรภาค8ทั้งที่เว็บพนันอยู่ในพื้นที่ภาค9พร้อมเรียกร้องให้คุณพิมพ์วิไลและคุณอู๊ดหัดใหญ่ใช่ไหมฉายาเขาใช่ไหมอู๊ดหัดใหญ่ออกมาพูดความจริงซะแล้วคุณภาคภูมิบอกว่าท่านโกหกต่อไปไม่ได้แล้วเราไปฟังบางช่วงบางตอนไหมฮะที่ท่านภาคภูมิพูดในรายการเมื่อวานนี้เชิญครับครับผมรู้ขั้นตอนกระบวนการของเรื่องนี้นะครับมีทนายคนหนึ่งที่ชื่อดังที่อยู่ในเรือนจำนะครับเข้าไปที่สำนักงานทนายแล้วก็เชิญคุณพิมพ์วิไลไปคุยกันจากนั้นก็ออกมามีเหตุการณ์ว่าออกมาแถลงข่าวไปร้องเรียนตรงนั้นไปแจ้งความตรงนี้ไปดำเนินคดีไปให้ตำรวจกล่าวหาตำรวจเป็นหลัก10หลักร้อยคนนะครับจนเป็นที่มาของกลตลเขาบอกว่ามีตำรวจ200 กว่าคนเนี่ยมีเส้นเงินเข้าไปเกี่ยวข้องมันมีเว็บพนันไหนที่ต้องจ่ายสวยตำรวจถึง200 กว่าคน
มันเป็นไปไม่ได้จราจรต้องจ่ายเหรอ อืม ตำรวจเว็บพนันอยู่ภาค 9ต้องจ่ายตำรวจภาค 8เหรอต้องจ่ายให้กับ ครับ ตำรวจสอบสวนเหลือโรงพักต้องเหลือ200 กว่าคนเนี่ย ผมว่าเราต้องเรียกร้องว่าให้ความเป็นธรรมกับเขาต้องมีการสอบสวน ผมเชื่อว่าคนผิดมี ครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นคุณอู๊ดหาดใหญ่คุณต้องออกมาพูดความจริงนะครับ คุณพิมพ์วิไลคุณต้องพูดความจริง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คุณโกหกต่อไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แสดงว่าท่านภาคภูมิกำลังจะบอกว่ามีการเซตให้ออกมาพูดข้อมูลที่ไม่ตรงตามข้อเท็จจริงเหรอฮะจากบุคคลที่พูดถึงเนี่ยทั้งพิมพ์วิไลทั้งอะไรเนี่ยฮะ จริงๆเนี่ยกรรมาธิการเชิญผมไปแบบวันนั้นก็ได้นะครับ ผมจะไปตอบแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะผมรู้ข้อมูลมาว่ามันไม่จริงยังไง เพราะฉะนั้น อันนี้สะเทือนเลยนะฮะ อันนี้สะเทือนเลยท่านไตรรงค์ไม่เคยไม่เพิ่งได้ฟังท่านภาคภูมิพูดประเด็นนี้ครั้งแรกเพราะวันนี้ท่านติดภารกิจไม่ได้ดูรายการ ไม่ได้ฟังครับ ความหมายถ้าผมตีแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆนะคุณผู้ชมความหมายที่บอกว่ามีตำรวจ200 กว่านายเกี่ยวพันมีเส้นเงินจากพิมพ์วิไลนู่นนี่นั่นนะครับ ท่านภาคภูมิกำลังจะบอกว่า คุณพิมพ์วิไลให้การหรือให้ข้อมูล ที่อาจจะสร้างขึ้นมาเป็นเท็จเพื่อให้โยงกับตำรวจ200 นายนี้ คืออย่างนี้นะครับ ผมเรียนเยอะกันนะครับ ในประเด็นเนี้ยก็เพิ่งได้ฟัง ฮะ เมื่อสักครู่เนี่ยนะค ฮะ รับในส่วนของคุณพิมพ์วิไลเนี่ย ฮะ ผมก็ได้พบกับท่านก็ที่กรรมาธิการ ฮะ นะครับกรรมาธิการ ความมั่นคง ที่สภาความมั่นค ครั ง บ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยผมก็ได้ถามท่านนะครับ ในประเด็นที่ท่านพูดกล่าวหาเจ้าที่ตำรวจ อืม อยู่ชุดหนึ่งเนี่ย อืม พอถามถึงข้อมูล ท่านก็จะกล่าวอ้างว่าได้รับฟังมาจากขวัญไม่ทราบนามสกุล อืม แต่ข้อสังเกตนะครับ ท่านมากับท่านบิ๊กโจ๊ก อืม นะครับแล้วก็นั่งข้างท่านบิ๊กโจ๊ก ครับ และในจังหวะที่จะมีการกล่าวหาโดยอ้างว่าข้อมูลมาจากบุคคลที่ภาษาตำรวจเรียกว่าเลื่อนลอยไม่มีตัวตนแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ท่านบอกไม่ทราบนามสกุลไม่รู้จักทั้งที่ทำงานด้วยกันมาเป็นเวลาปีกว่า 2 ปี อืม นะครับ ก็เหมือนลักษณะท่านบิ๊กโจ๊กถามนำท่านตอบเหมือนรับลูกกัน ก็ไปพิจารณาดูกันนะครับ ผมก็คงให้คอมเมนต์ในกรณีนี้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ตำรวจได้มีการสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้หรือเปล่าฮะ200 กว่านายตำรวจที่ถูกกล่าวอ้างว่ามีผัวพันกับ ในส่วนนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับในเรื่องคดีอาญาก่อน อ่ะ ในเรื่องคดีอาญาเนี่ยในเส้นเงินที่เกี่ยวพันกับตำรวจ200 คนเนี่ยนะครับ จะไปพันกับเว็บวีนัทที่ทางตำรวจสงขลาเนี่ยดำเนินการ และก็เกี่ยวพันไปถึงท่านผบ.ต่อนะครับ ทั้งหมดเนี่ยถูกสั่งไต่สวนและตามที่ผมเรียน อันนี้รวมกันในคดีของท่านผบ.ต่ออ อ๋อ เส้นเงินทั้งหมดเนี่ยอยู่ในคดีนี้ถูกส่งไปปปชและมีการดำเนินการแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนคดีอาญาไปแล้วนะครับ ในส่วนวินัย วินัยยังไง วินัยตอนนี้อยู่ในชั้นการดำเนินการของกรตร โอเค ชุดของท่านเรวัต อ่า ตามที่ปรากฏเป็นข่าวครับ โอเคได้ แต่ว่าสิ่งที่ท่านภาคภูมิพูดเมื่อวานนี้ในรายการนะฮะยังไงก็ท่านบอกเลยนะว่าคุณพิมพ์วิไลคุณอู๊ดหาดใหญ่นี่สื่อสารไปเลยนะครับ บอกว่าท้าดีเบตเลยนะฮะมาพูดกันความจริงนะตกลงเรื่องของตำรวจ200 นายนี่ข้อเท็จจริงเป็นยังไง อันนี้ก็ฝากสื่อสารออกไปนี่คือประเด็นแรกที่ท่านพูดในรายการที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน ซึ่งเกิดขึ้นในรายการถกไม่เถียงเมื่อวานนี้ กับกรณีของมินนี่ครับคุณผู้ชม ท่านภาคภูมิหรือว่ารองหนึ่งนี่นะฮะก็เปิดใจครั้งแรกในรายการถกไม่เถียงเมื่อวานนี้ถึงกรณีมินนี่คุณภาคภูมินะครับท้ากลางรายการเลยฮะบอกว่าให้ไปเช็คโทรศัพท์มือถือมินนี่ว่าตำรวจนะที่เป็นตำรวจบิ๊กตำรวจที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือที่มีการพูดคุยโทรหากับมินนี่เนี่ยคือใครกันแน่ฟังเสียงบางช่วงบางตอนในการให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ครับ ครับ มีชื่อหนึ่งที่พิมพ์เข้ามาเยอะมากนะครับ ผมพูดตรงๆเลยคือชื่อมินนี่นะครับแล้วผมเรียนถามท่านตรงๆเลยครับว่าอันเนี้ยชื่อนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความคับแค้นใจของท่านหรือเปล่าในการที่ท่านออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กครั้งนี้ ไม่มีเลยนะครับแต่ผมจะพูดรายการนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ การเจอกันของมินนี่เนี่ยนะครับ ครั้งแรกที่ท่านสุรเชษฐ์ท่านเคยให้ข่าวว่า ไปเจอกันที่ประเทศลาว โดยมีผมพาไปนะครับ ผมก็อยากเรียนให้ท่านว่า ในที่ประเทศลาวในงานเลี้ยงนั้นผมไม่ได้ไปนะครับ แต่มีการเจอกันระหว่างท่านกับ
กับมินนี่ อืม โอเค หลังจากนั้นกลับมามีการทำบุญที่จังหวัดหนองคาย ผมก็ไปร่วมท่านเชิญมินนี่มานะครับ ผมก็เจอมินนี่ที่นั่น ภาพถ่ายที่นั่งตักหอมแก้มเกิดที่จังหวัดอุดร มีเพื่อนพี่น้องข้าราชการตำรวจเนี่ยนั่งอยู่ในโต๊ะนั้นหลายคนนะครับ ผมเนี่ย ถ้าจะบอกอีกเรื่องหนึ่งว่าในภาพถ่ายงานเลี้ยงที่มินนี่ร้องเพลงอยู่ข้างบนในเวทีที่มีทนายตั้มอยู่ด้วยนะมีพยานยืนว่าผมก็ไม่ได้ไปเรื่องนี้ผมไม่เคยพูดกับใครมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ครับ ในสิ่งที่ผมเฉยมาตลอดรับมาตลอดเนี่ยนะครับ ถามว่าความสัมพันธ์กับผมกับมินนี่มีไหมมี ครับ นะครับ แต่ว่าผมไม่เคยพามินนี่ไปเปิดเผยไปงานอะไรต่างๆ อย่างที่ท่านพูด เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาผมก็มันไม่ได้มีอะไรร้ายแรง ผมก็เฉยๆแต่ให้ท่านตอบว่าเรื่องนี้จริงไหมนะครับแล้วใครเป็นคนเชิญมินนี่มางานต่างๆนะครับ ถ้าท่านเห็นว่ามินนี่ถูกจับครั้งที่2เนี่ยนะครับลองถามกองบัญชาการไซเบอร์ว่ามีการตรวจยึดโทรศัพท์มินนี่แล้วมีข่าวมาว่ามีการคุยกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยมีผมคุยไหมหรือมินนี่คุยกับใคร ผมตั้งคำถามไว้แค่เนี้ยครับ ให้ท่านตอบ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ถูกเปิดเผยในรายการเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกผมก็ตกใจเหมือนกัน เท่ากับว่า ท่านภาคภูมิก็ไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่ถูกอ้างว่าที่ถูกอ้างจากท่านบิ๊กโจ๊กว่าเอ้ยนี่นะมันเจอมินนี่ตรงนี้กับท่านภาคภูมิ แต่ประเด็นสำคัญไม่ตรงนั้นประเด็นสำคัญคือโทรศัพท์ที่มินนี่ถูกจับในครั้งที่2แล้วมีการโทรคุยกับตำรวจท่านผู้ใหญ่ที่คุณภาคภูมิอ้างเนี่ยเราให้ไปดูเลยว่าในโทรศัพท์เนี่ยตกลงเนี่ยเขาโทรหาใครคุยกับใครกันแน่ท่านไตรรงค์ครับ ครับ ได้เห็นโทรศัพท์หรือเปล่า หรือว่าลูกน้องท่านได้รายงานหรือเปล่าว่าเฮ้ยท่านครับในโทรศัพท์เนี่ยมีการโทรหาจุดๆแล้วจุดๆตรงนั้นคือใคร ก็ต้องเรียนว่าก็ได้รับรายงานนะครับในข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินคดีทั้ง 2 ครั้งนะครับของที่เกี่ยวพันกับคุณมินนี่นะครับผมก็เรียนว่าจากข้อมูลเนี่ยในที่สุดเนี่ยข้อมูลส่วนเนี้ยถือว่าเป็นข้อมูลส่วนหนึ่ง อ๋อครับ ที่ในที่สุดเนี่ยก็มีการนำไปสู่การร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับท่านรองโจ๊กว่าเพราะว่าเห็นว่าเป็นบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันกับเจ้าของเว็บพนันนะครับ ผมขออนุญาตเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเคโอเคเอาเป็นว่าที่โทรคุยกันตอนถูกจับเนี่ยเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่หรือเปล่า ครับ ก็เป็น เป็นตำรวจยศมียศตำแหน่งใหญ่ มียศแล้วกันฮะมียศ โอเค มียศใหญ่โต งั้นอีกคำถามหนึ่งไอ้ตำรวจที่มียศคนนั้นน่ะไม่ใช่ท่านภาคภูมิใช่ไหมครับ ก็ต้องยศใหญ่กว่าท่านภาคภูมิเลยครับ โอเค แค่นี้ ผมขอไปประเด็นเรื่องของการกระแสข่าวที่ท่านทนายบอกว่าจริงไม่จริงแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องของพรบอุ้มหาย อ๋อครับ นะฮะเรื่องของการอุ้มคนใกล้ตัวของกรรมการ ครับ ปปชท่านนี้ เรื่องถูกอุ้ม เพื่อไปทำ โด อะไร ย บางอ ใค ย่าร งหรือเปล่าอ่ะ เมื่อไหร่เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าคุณสุรสิทธิ์เนี่ย อืม เจ้าที่รักษาความปลอดภัยประจำตัวกรรมการปปชท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ อ่ะฮะ จะถูกอุ้มไปเมื่อไหร่วันไหน อืม แต่ในส่วนการปฏิบัติของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยยืนยันว่าปฏิบัติตามกฎหมายไม่มีการอุ้มนะครับ เจ้าที่ตำรวจได้มีการบันทึกวิดีโอนะครับตลอดระยะเวลาตั้งแต่เริ่มตรวจค้นนะครับตลอดจนการซักถามนะครับที่สถานีตำรวจ ซึ่งไม่ใช่สถานที่เซฟเฮาส์หรือสถานที่ปกปิดแต่อย่างใด ภายใต้การดูแลนะครับเขาเรียกว่าอะไรภายใต้การรับรู้นะครับของญาติแฟนสาวของคุณสุรสิทธิ์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านถูกอุ้มวันไหนเมื่อไหร่ผมไม่รู้นะฮะก็อาจจะเป็นอย่างที่ท่านทนายพูดว่าท่านอาจจะถูกอุ้มนะครับโดยคนกลุ่มใด แต่คงไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจ และอาจจะถูกอุ้มไปบีบที่จะต้องให้การอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่ในส่วนของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเรามีพยานหลักฐาน แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะได้แถลงข่าวเรื่องนี้นะครับโดยจะให้ทางเจ้าที่ตำรวจ ฮะ ในชุดที่ไปทำการตรวจค้น ครับ ในวันนั้น ครับ ครับได้มาร่วมแถลงข่าวด้วยนะครับ แสดงว่ามีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่า ก็เดี๋ยวผมได้บอก ไม่ เขา ไม่ แล้ว ผิดพรบอุ้มหาย ไม่ผิดแน่นอนครับพรบอุ้มหายเนี่ยจะต้องเป็นการกระทำของพนักงานรัฐเจ้าที่รัฐนะครับ ที่กระทำต่อผู้ต้องหา เพื่อที่จะรีดเอาข้อมูล มีการนำพาไปปลดปิดชะตากรรมไม่ให้ว่าซึ่งไม่ใช่เลยครับ ในครั้งนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติการตามกฎหมายนะครับ โอเค มีการขอหมายค้นจากศาลอย่างถูกต้อง อ่า นะครับในการปฏิบัติเนี่ยก็มีการบันทึกวิดีโอเป็นพยานหลักฐาน เพื่อเห็นว่าเราปฏิบัติถูกต้องตลอดบันทึกเนี่ยผมทราบจากเขาว่าบันทึกเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงนะฮะ โอเค นะครับ งั้นผมเรียนถามท่านนะครับว่าคนใกล้ตัวหรือบอดี้การ์ดของปปชท่านเนี้ฮะบอดี้การ์ดคนเนี้ย ครับ อยู่ในสถานะอะไรตอนนี้ครับ ผมเรียนนะฮะว่าในเอาณวันนั้นแล้วกัน อ่ะ นะครับณวันนั้นเนี่ยทางเจ้าที่ชุดสืบสวนหลังจาก อ่ะ ไปตรวจค้นเนี่ย อ่ะ แล้วก็ได้รับทราบข้อมูลจากการซักถามเบื้องต้นนะครับ ก็ได้แจ้งให้กับทางคณะพนักงานสอบสวนทราบ พนักงานสอบสวนเนี่ยพอได้ทราบเนี่ยก็เห็นว่าคุณสุรสิทธิ์เนี่ยน่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรับรู้นะครับ กับการตกลงในการรับสินบนทองคำแท่งในครั้งนี้ โอเค นะครับ ก็จะตกอยู่ในฐานะที่ผมอ้างคำพิพากษาศาลฎีกานะครับว่าพวกเนี้ยมันมีการตกลงกันมาก่อน โอเค เขาแค่นั่งอยู่ในรถแล้วก็รับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพนักงานสวนเชื่ออย่างนั้นด้วยเนี่ยก็มีการ อืม ส่งประเด็นไปให้พนักงานสวนที่สพท่าฉางทำการสอบสวนให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในครั้งนั้นเนี่ยคุณสุรสิทธิ์เนี่ยทางชุดสืบสวนและสอบสวนเนี่ยที่ได้รับทราบข้อมูลเนี่ยเชื่อนะครับ เชื่อว่าคุณสุรสิทธิ์เนี่ยไม่มีส่วนรับรู้กับกระบวนการนี้ในครั้งนั้นนะครับ แล้วกรรมการปปชท่านนี้แหละครับ ต้องใช้คำว่าบิ๊กกับปปชเลยนะฮะ ตกลงท่านอยู่ในสถานะอะไรครับ ในเรื่องของท่านกรรมการปปชนะครับว่าท่านจะอยู่ในสถานะใดเนี่ยเนื่องจากการดำเนินการกับกรรมการองค์กรอิสระองค์กรนี้นะครับคือปปชเนี่ยมีกฎหมายกำหนดไว้เป็นการเฉพาะ ครับ ว่าจะต้องไปอีกช่องทางหนึ่ง ครับ ซึ่งตรงเนี้ยทางพนักงานสอบสวนนะครับก็ได้ทำหนังสือถึงปปช ครับ แจ้งให้ทราบ ครับ นะครับ อืม ไปแล้วนะครับซึ่งทางปปชก็ต้องพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไร โอเค เป็นหน้าที่ของปปชใน ครับว่าจะดำเนินการอย่างไร เพราะในที่สุดเนี่ยเรื่องนี้จะต้องนำไปสู่การส่งเรื่องไปยังศาลฎีกาแผนกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพื่อที่จะทำการไต่สวน โอเค ครับซึ่งเรื่องนี้ผมก็เรียนนะฮะว่าในคดีนี้ทั้งหมดข้อเท็จจริงขนาดนี้คนที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยเป็นบุคคลที่มีสภาพทางสังคม ครับ และหน้าที่การงานสูงทุกเรื่องเลย ครับ อยากให้คดีเนี้ยทั้งหมดนะครับ ครับ ไปขึ้นสู่การพิจารณาคดีของศาลนะครับ ส่วนศาลสถิตยุติธรรมท่านจะตัดสินอย่างไรเนี่ย โอเค ผมเชื่อว่าทุกคนยอมรับนะครับ ดีกว่ามาสู้กันในสื่อสังคมออนไลน์ ฮะ สู้กันผ่านศาลสื่อสังคมออนไลน์ แล้วก็ ให้เกรียนคีย์บอร์ดหรืออินฟลูเอนเซอร์เป็นผู้ตัดสิน แหมพอท่านพูดถึงเกรียนคีย์บอร์ดหรือว่าสังคมออนไลน์ผู้ตัดสินเมื่อวานนี้ทำโพลรายการผมนะครับคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวเพิ่งส่งเข้ามาทีมงานของผมแป๊บหนึ่งเพิ่งเห็นอะไรฮะดาว8แฉกดาว8แฉกยังไงฮะเอาขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวท่านตาลงจะพูดนี่ฮะมีคนปล่อยข่าวลือว่าโจ๊กบินแล้วโจ๊กนี่ไม่แน่ใจว่าโจ๊กไหนนะฮะแต่ดาว8แฉกเนี่ยจะเป็นเพจที่ตามเรื่องของตำรวจอยู่แล้วใช่ไหมในวงการตำรวจโจ๊กบินแล้วคุณผู้ชมมีข่าวลือนะฮะต้องบอกว่าข่าวลือนะครับ และเราเองทีมงานของผมน้องโบ เอาอันเนี้ยแปะไปส่งไลน์ไปหาท่านสุรเชษฐ์หักพานเลยนะครับ ถามว่าสวัสดีค่ะพี่โจ๊กรบกวนสอบถามค่ะตอนนี้พี่ยังอยู่ประเทศไทยอยู่ไหมคะเดี๋ยวรอนะฮะว่าท่านบิ๊กโจ๊กจะอ่านไลน์แล้วตอบหรือเปล่าเอาอันนี้เขาบอกข่าวลือนะฮะเพราะฉะนั้นข่าวลือเรา ครับ ก็เป็นข่าวลือเนาะแต่พี่ตู่เคยพูดไว้อะไรนะ ว่าข่าวลือมักจะเป็นความจริงที่มาก่อนเวลาอะไรกับผมก็ไม่แน่ใจนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในมุมของตำรวจ สถานะของท่านบิ๊กโจ๊กนี่คือท่านสามารถที่จะไปไหนมาไหนได้หรือเปล่าหรือ ครับ ยังไง ก็ตอนนี้นะครับ ฮะ ท่านยังเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่ ครับ นะครับ แล้วก็ยังไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการถูกแจ้งข้อกล่าวหา มีการประกันตัวหรืออะไรมาเกี่ยวข้องนะครับ อือฮึท่านทราบไหมว่าท่านสุรเชษฐ์อยู่ที่ไหน ไม่ทราบครับ ตำรวจไม่ได้มีการ ผมส่วนตัวผมไม่ทราบ อ๋อโอเคอ่ะไม่เป็นไรเข้าใจอย่างนี้ฮะท่านครับ พอโปรยถึงเรื่องโพลนะต่อกลับมาต่อโพลเมื่อวานนี้รายการผมนะฮะคุณผู้ชมกว่า 60% ยังเชื่อฝั่งของท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยฮะที่เราทำโหวตนะ 8,000 กว่าโหวตนะเมื่อวานนี้ที่โหวตกันเข้ามาในช่วงเวลาในรายการนะครับคุณผู้ชม ครับ 64% เชื่ออยู่ทีมบิ๊กโจ๊ก ครับ 36% อยู่ทีมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ครับ อันนี้ท่านคิดยังไงทำไมประชาชน
ถึงยังเทคะแนนหรือว่ายังอยู่ทีมบิ๊กโจ๊กทั้งที่ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยถ้าฟังแล้วจากท่านภาคภูมิหรือจากหลักฐานต่างๆที่ท่านไตรรงค์พูดมาทั้งหมดเนี่ยโหมันดูแน่นมากเลยนะฮะมันดูแน่นมากนะครับ ก็ แต่สัง ผม ค เรียน ง อ ไป ย่าง ใ นี้นะครับว่าถ้าเราฟังจากโพลซึ่งอ่า อืม ก็ถ้าอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นสารโซเชียลแล้วกันนะครับ เอาเป็นความคิดเห็นของโซเชียล เป็นความคิดเห็นของโซเชียลเนี่ย อืม ผมก็น้อมรับนะครับ เพราะเรื่องอย่างเนี้ยมันอยู่ที่การผลิตข่าวนะครับ หรือการทำ I.O. นะครับหรือการผลิตซ้ำวาทกรรมใดก็ตามเนี่ย ครับ อย่างที่ผมเรียนเนี่ยหลายครั้งเนี่ยอย่างเช่น คดีบิ๊กโจ๊ก อืม ไวคดีบิ๊กต่อช้าเนี่ยพี่น้องประชาชนยังไม่ทราบข้อเท็จจริงตามกฎหมายเลยว่าจริง ๆ มันสลับกัน คดีบิ๊กโจ๊กต่างหากที่ช้ายังไม่ไปถึงไหนเลย อือฮึ นะครับ อย่างเนี้ยพี่น้องประชาชนที่รับทราบเนี่ยก็อาจจะมีจำนวนน้อย อืม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมถึงได้ตั้งคำถามกลับไปว่า ผมเชื่อว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ฝั่ง 36 หรือท่านจะอยู่ฝั่ง 64 ผมเชื่อว่าท่านอยากให้คดีใหญ่ขนาดเนี้ย อืม มันไปยุติที่การพิจารณาคดีของศาลยุติธรรม โอเค มากกว่าที่จะมาจบอยู่แค่นี้ ประเทศไทยเราจะรับกันอย่างนี้เหรอครับว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ อืม นะครับระดับท่านรองโจ๊ก หรือในคดีล่าสุดเรื่องรับสินบนทองคำแท่ง มันจะจบอยู่แค่ตรงนี้เหรอครับ มันจะไม่มีบรรทัดฐานทางกฎหมายที่จะนำไปใช้ในอนาคตเลยหรือว่าถ้ามีการกระทำอย่างนี้นะอย่างนี้ถือว่าผิด อืม ถ้ามีการกระทำอย่างนี้นะ ไม่เป็นไรนะครับ เอาพยานหลักฐานของทั้งสองฝั่ง โอเค นะครับ ไปสู้กันที่ศาลดีไหมครับ ให้กระบวนการเดินไปตามปกติ และไปสู่การพิจารณาคดีของศาลยุติธรรมนะครับ ผมเชื่อว่าทั้งฝั่ง36และ64ส่วนใหญ่เนี่ยคงอยากให้คดีไปจบที่ศาลจะได้ไปดูไงครับว่า เรียก พยานหลักฐานเนี่ย ต่างๆ ที่ อ่า ทาง อันนี้ ตำรวจ จริง ไม่เคยพูดหรือพูดไม่ได้เนี่ยพูดได้นิดหน่อยเนี่ย อืม วันนั้นเปิดกันเต็มๆทางท่านรองโจ๊ก โอเค ทางท่านผู้ที่ถูกกล่าวหาทางฝั่งท่านรองโจ๊กท่านก็ได้พยานหลักฐานมา อืม และในที่สุดพอศาลตัดสินอย่างไรเป็นที่ยุติเนี่ยถ้าท่านชนะนะครับศาลยกฟ้องหรืออะไรก็แล้วก็บอกเลยว่าทางเดียนบิดท่านฟ้องกลับเลยครับเอาให้เต็มที่ เพราะตอนเนี้ยท่านจะฟ้องกลับมันก็ติดอยู่ตรงเนี้ยว่าคดีมันยังไปไม่ถึงไหน อันนี้ยุติธรรมเลยแฟร์ เร่ ถ้าง ศาล คดี ตัดสินว่าบิ๊กโจ๊กไม่เกี่ยวข้องหยุด ต้องถาม คดี ท่านรองโจ๊กครับ ท่านพร้อมให้คดีขึ้นสู่ศาลไหมท่านอยากให้คดีขึ้นสู่ศาลไวๆไหมไม่ว่าสำนวนจะมาที่ตำรวจนะครับตำรวจทำได้เต็มที่ก็คือมีความเห็นในคดี อืมแล้ว ส่งไปที่อัยการ ให้ อัยการเห็นตามก็ไปสู่ศาล อืม ไปตัดสินกันที่ศาล อืม นะครับ และคดีก็โทษต่ ครับ ำนะครับ หรือถ้าปปชส่งกลับมาเป็นคดีเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ อืม ก็ต้องไปศาลอยู่ดี อืม ท่านให้คดีไปไวดีไหมครับ จะได้ไม่ต้องมาถกเถียงกันอย่างนี้ จะได้ไม่ต้องให้แฟนคลับของท่านเนี่ย อืม กังวลใจ อืม เอาให้สบายใจเลยคือไปสู้กันที่ศาลผมเชื่อว่าท่านก็คงเชื่อมั่นในศาลสถิตยุติธรรม ครับ ว่าเป็นองค์กรในกระบวนการยุติธรรมที่พี่น้องประชาชนมั่นใจมากที่สุด อีกประเด็นหนึ่งครับ ตอนนี้ท่านภาคภูมิออกมาแล้ว แล้วก็ชัดเจนเป็นคนอดีตคนสนิทนะฮะจะเรียกว่าอดีตคนสนิทหรือเปล่า เขาอาจจะยังสนิทกันก็ได้เราไม่รู้นะครับ แต่เป็นว่าก็คือคนใกล้ตัวของคุณบิ๊กโจ๊กออกมาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ออกมาเปิดเผยหลักฐานต่างๆ ให้กับทางตำรวจเพื่อดำเนินคดี แล้วลูกน้องคนอื่นๆล่ะครับ มีข้อมูลไหมครับว่าแต่ละท่านยกตัวอย่างเช่นคุณคริสหรือคุณเขมออกมาอยู่ฝั่งของทางด้านกับภาคภูมิหรือเปล่าท่านทราบมีข้อมูลตรงนี้ไหมฮะหรือแม้แต่ท่านอื่นๆ เช่นพลตำรวจตรีนำเกียรติเป็นต้น คือเรียนอย่างนี้นะครับว่า อย่าเรียกว่ามาอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนั้นเลยนะครับ หรือออกมา ก็อยู่ที่ว่าพยานนะครับ หรือผู้ที่อยู่ภายใต้สภาวะกดดันหรือจำยอมแบบท่านภาคภูมิที่ท่านออกมาพูดเนี่ยว่าท่านอยู่ภายใต้สภาวะนี้มานาน และท่านเห็นว่าการกระทำนั้นนะไม่ถูกต้อง แล้วท่านมีพยานหลักฐานอยู่ในมือ ท่านรับรู้ข้อมูลนะครับ ท่านผมต้องเรียนว่าท่านกลับใจ หรือยุติในการที่จะอยู่ร่วมกับกลุ่มผู้กระทำความผิด เพราะท่านเห็นแล้วว่ามันต่อเนื่องต่อสู้คดีไปในแบบที่ในที่สุดมันก็มีคดีนี้ออกมา มันมีการกระทำความผิดเพิ่มมาอีกนะครับ ท่านยุติบทบาทตรงนั้น เห็นว่ายับยั้งนะครับ และก็เอาพยานหลักฐานมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้อง และพร้อมที่จะรับทุกสภาพ อันนี้ผมฟังที่ท่านพูด ไม่ว่าในที่สุดท่านจะถูกปปชพิจารณาว่าต้องเป็นผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ถูกไต่สวนนะครับ หรือในที่สุดจะต้องถูกฟ้องต่อศาลอย่างไร ท่านก็พร้อมนะครับ และก็รับสิทธิตามกฎหมาย ในฐานะที่ท่านเอาพยานหลักฐานในคดีออกมาให้เจ้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ท่านอื่นถ้าเห็นว่าตนเองเนี่ยไม่อยากที่จะร่วมกระทำความผิดนะครับ ถ้าท่านคิดอย่างนี้นะฮะผมก็ยืนยันว่าเป็นสิทธิของท่านนะครับที่จะนำพยานหลักฐานมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือไม่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ท่านภาคภูมิออกมาพูดเมื่อวานนี้ด้วยว่ามีลูกน้องที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับจากท่านบิ๊กโจ๊กนี่คือคำกล่าวอ้างของท่านนะครับไม่ทราบว่าในส่วนของอดีตลูกน้องจะมีการแจ้งความเรื่องของทำร้ายร่างกายด้วยหรือเปล่าท่านพอทราบไหมครับมี อันนี้เป็นเรื่อง การแสดงเจตจำนงตรง คือ นี้ไหม ตรงเนี้ยคงต้องเป็นเรื่องของผู้ที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับว่าท่านมีการถูกทำร้ายร่างกายจริงหรือไม่นะครับแล้วท่านเห็นว่าการที่ท่านถูกทำร้ายร่างกาย โดยบุคคลที่มีสภาพตำแหน่งสูงกว่าเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับชั้นผู้น้อยถูกผู้ใหญ่รังแกเนี่ยเราเห็นอยู่ในหลายหน่วยงาน สังคมรับไม่ได้หรอกครับเรื่องนี้ถ้าท่านเห็นว่าท่านถูกรังแกอย่างนี้ ท่านจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองไหมท่านจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคนที่อยู่ในสถานะแบบเดียวกับท่านไม่ต้องมาโดนแบบท่านจากบุคคลอื่นนะฮะไม่เกี่ยวกับท่านรองโจ๊กก็ได้นะครับเราเห็นในหลายหน่วยงานที่ชั้นผู้น้อยเนี่ยออกมาร้องเรียนว่าถูกทำร้ายร่างกายนะครับก็เป็นสิทธิ์ของท่าน ตรงนี้ผมคงให้ความเห็นอะไรไม่ได้ คุณผู้ชมครับคดีนี้ต้องบอกว่าเป็นการเดิมพันศักดิ์ศรีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะฮะเพราะว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาก็เป็นอดีตตำรวจใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องเห็นถึงผมใช้คำประชาชนชาวบ้านแล้วกันก็คือความเน่าเฟะหรือว่าเละตุ้มเป๊ะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ไม่ใช่องค์กรแต่เป็นเฉพาะบุคคลบางบุคคลแล้วพ่อแม่พี่น้องตำรวจ 200,000 กว่านายทั่วประเทศไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวจะหมดกำลังใจกันนะครับ ผมก็นิดเดียวนะฮะ อ่า อยากจะขอความเป็นธรรมให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ฮะ การทำอย่างนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราถือว่าเราทำตรงไปตรงมา แม้ผู้กระทำความผิดเนี่ยจะเป็นถึงอดีตผู้บัญชาชั้นสูงนะครับ เราก็ยอมทำนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราทำคดีแบบนี้ ในที่สุดจะมีมุมกลับว่ามองเข้าไปเนี่ยดูดิขนาดเป็นถึงรองผบตรยังทำผิดอย่างนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องทำอย่างตรงไปตรงมาตามพยานหลักฐานนะครับ แล้วก็ไม่มีอคตินะครับ โอเค ท่านพูดประเด็นนี้ดีมากเพราะผมจะถามต่อเลยนะครับ สุดท้ายที่ผมบอกเป็นการเดิมพันคุณผู้ชมฟังตามผมนะครับ แล้วถ้าสมมติสรุปออกมาด้วยความเคารพนะครับผมไม่รู้แล้วผมไม่ก้าวล่วงว่าศาลท่านจะตัดสินอย่างไร สมมุติเกิดมีการตัดสินออกมาแล้วบิ๊กโจ๊กไม่ผิด สมมตินะผมด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ไม่ผิด ทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงตัวท่านเอง จะมีการแสดงความรับผิดชอบอะไรหรือไม่ต่อกรณีนี้ หรือจะอธิบายกับสังคมยังไงว่าโอ้ยเราเล่นมาขนาดนี้หลักฐานแน่นขนาดนี้พอถึงเวลาปุ๊บอ้าวศาลยก อย่างนี้เป็นต้นจะเกิดอะไรขึ้นฮะ ผมเรียนว่าผมอยากให้ขึ้นไปสู่การพิจารณาคดีของศาลนะแล้วก็ยืนยันว่าทางเจ้าที่ตำรวจเราเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยนะครับ อย่างถูกต้องตามกฎหมายและกระบวนการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานหลักฐานวัตถุหรือนิติวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะนำพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปสู้ในการพิจารณาคดีของศาลส่วนศาลสถิตยุติธรรมท่านจะมีคำพิพากษาอย่างไรนะครับ ที่สุดเป็นอย่างไรก็ต้องน้อมรับครับ แล้วถ้าท่านบิ๊กโจ๊กฟ้องกลับ ก็เป็นสิทธิ์ของท่านที่จะใช้สิทธิ์ในการดำเนินการทางศาลทางกฎหมายของท่านอยู่แล้ว อย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เราเป็นตำรวจเราก็โดนดำเนินการอย่างนี้มาบ่อยครั้ง ไม่ได้กังวล ไม่ได้กังวลเลยครับ แต่ยืนยันว่าทำทุกอย่างตามกระบวนการ ถูกต้องครับ ที่ถูกต้อง ทำทุกอย่างตามกระบวนการที่ถูกต้องตามพยานหลักฐานและตามกฎหมายครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรโอ้โหรู้สึกคอมเมนต์เข้ามาหลากหลายเหลือเกินนะฮะคุณโบครับแหมแต่พูดคุยมาถึงตรงนี้ ผมขออนุญาตท่านฮะอันนี้ผมขอมอบของให้ท่านนิดนึงนะฮะ ครับ รวมกันไม่ถึง 3,000 บาทนะครับ ท่านครับขออนุญาตนะครับ อันแรกก่อนเลยนะครับ ขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอ
หรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือก My Basin จาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศ My Basin จาก Greater Pharma ก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับ My Basin ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับหลังจากอมเสร็จแล้วนะฮะท่านอาจจะต้องดมต่อหรือเปล่านะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่เป็นไรครับผมวางตัวนี้นะครับขอบคุณมากครับนี่นะครับคุณผู้ชมยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับคุณผู้ชมบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับนี่คือสูตรนะดั้งเดิมของเขาก็คือเนี่ยฮะกระปุกสีน้ำเงินนะฮะฉลากสีเหลืองนะครับแต่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองยังมีสูตรดอกไม้หอมด้วยนะครับซึ่งสูตรดอกไม้หอมนี้ได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะฮะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ชอบทำอาหารนะฮะต้องฟังทางนี้เลยนะครับใช้งานง่ายนะฮะใน 3 ขั้นตอนทำได้หลากหลายเมนูเลยนะครับเครื่องทำน้ำเต้าหู้ครับ Easy Life มาพร้อม 8 โปรแกรมอัตโนมัติ เพื่อเครื่องดื่มธัญพืช สดใหม่สะอาดเข้มข้นในแบบของคุณนะครับ Seagull Electric ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานอันนี้คือ Seagull Electric นะฮะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับนี่ฮะ Seagull Electric นะครับและผมก็มีเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายนะฮะนี่ฮะ Mini Food Chopper นี่นะฮะตัวนี้นะครับมอบให้ท่านด้วยนะครับขอบคุณครับท่านครับต่อกันอีกนิดนึงนะฮะยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตาอาหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายนะฮะจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่นะฮะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตาอาหารคู่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่มอบให้ท่าน2 ขวดด้วยตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับและเรามีอัปเดตเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฮะอัปเดตเดี๋ยวก่อนนะครับอัปเดตจากดาว8แฉกเพิ่มเติมใช่ไหมฮะเอาขึ้นมาเลยไหมโอเคเดี๋ยวทีมงานเตรียมก่อนนี่ คนใกล้ตัวบอกว่าเขาไปปฏิบัติธรรมแต่จังหวัดไหนไม่ได้บอกเอ้าตกลงบินนี่คือบินไปต่างจังหวัดแสดงว่ายังอยู่ในประเทศไทยใช่หรือไม่นะครับคนใกล้ตัวบอกว่าเขาไปปฏิบัติธรรมแต่จังหวัดไหนไม่ได้บอกนะครับยังมีข้อมูลจากทางด้านของท่านภาคภูมิเพิ่มเติมด้วยนะฮะเดี๋ยวมาฟังกันนะฮะแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นฟังตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับขอขอบคุณนะฮะผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับสนับสนุนนะฮะรายการนะครับสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่ง No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market นะรวมถึง Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างถูกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆนะครับรสหนึ่งนะครับต่อครับใครที่กำลังมองหาบ้านหรือว่าคอนโดนะฮะแนะนำแอปนี้เลยนะครับแอปบ้านแอปบ้านนะครับบายแจมนะฮะแอปบ้านบายแจมเป็นแอปค้นหาอสังหานะครับจากเครือ J-Mart Group ครับมีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการนะครับเป็นบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายนะครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีเลยนะครับใครที่กำลังมองหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกนะฮะให้โหลดแอปบ้านแอปบ้านๆนี่นะครับติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับจากเครือ J-Mart Group นะครับแอปบ้านๆนะฮะขออภัยทางรถหนึ่งนี่ทางทีมงานเตือนผมขออภัยฮะพอดีของเราเยอะนิดหนึ่งท่านยังมีจากรถหนึ่งนี่รถหนึ่งนี่ของดีครับตอนนี้ขอบคุณมากๆวันนี้ท่านครับขอบคุณครับท่านครับวันนี้นะฮะมีอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่คุณผู้ชมครับนี่คือ BrainTech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะฮะที่ทำงานง่ายก็คือเสียบสาย USB เชื่อมต่อง่ายนะฮะ USB Type C เสียบไปพร้อมใช้งานทันทีน้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital ใน Facebook นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันทีเลย 2,000 บาทนะครับสำหรับ BrainTech Tri Screen นะครับนี่ฮะใส่โค้ด Let's Play AI BrainTech Tri Screen ขอบคุณมากๆนะครับต่อกันอีกนิดนึงครับท่านครับอย่าเพิ่งเบื่อนะอันนี้พอดีเดี๋ยวท่านมีลูกน้องช่วยถือของกลับมาด้วยนี่นะขอบคุณครับ
บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดนะฮะคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะครับแบรนด์แชมป์ของ CJ Express นะฮะยังมีแบรนด์ Clean D ของ Big C นะฮะแล้วก็ก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชาย Apps ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับติดต่อได้นะฮะและอีกนิดนึงสั้นๆนิดเดียวคุณผู้ชมที่ชม YouTube อยู่ณตอนนี้นะครับจะมีเครื่องหมายตะกร้าตรงนี้นะฮะในช่องทางกองคอมเมนต์ตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีสินค้าต่างๆมากมายที่คุณสามารถที่จะช็อปได้เลยนะครับหนึ่งในนั้นคือผลิตภัณฑ์ของชนอโรมาทีนะครับเป็นครีมทามือนะสูตรน้ำมันหอมระเหยนะครับ CHOL พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือนะครับนี่คือครีมทามือที่ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยผิวมือได้นะครับเพราะเราใช้น้ำมันหอมระเหยแท้นะครับไม่มีน้ำหอมนะฮะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่เหนียวเหนอะหนานะครับซึมไวบอกได้เลยนะครับทาเสร็จปุ๊บสามารถที่จะไถมือถือได้ลื่นปื๊ดเลยนะครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมขายในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าชั้นนำมาหลายปีนะฮะไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มควอเทียนะฮะคิงพาวเวอร์นะครับแล้วก็สยามพารากอนเทอร์มินอลผมก็ไปออกอีเวนต์ด้วยนะครับเทอร์มินอล21เพราะฉะนั้นลองเปิดใจดูครับผมมี50 SKU นี่เป็นหนึ่งในนั้นเท่านั้นนะฮะเป็นหนึ่งในนั้นที่เราจะเปิดใจกันนะครับเป็นครีมทามือราคาคุ้มค่าลองเข้าไปดูนะครับลองเปิดใจการใช้ครีมทามือที่เป็นสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับไม่มีพวกสารเคมีต่างๆเป็นสารสกัดจากธรรมชาติพิมพ์คำว่า CHOL ใน Shopee Lazada TikTok Facebook นะครับ CHOL ครีมทามือจากชนโรมาทีนะครับแบรนด์ของผมลองดูนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละมีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะท่านไตรรงค์ครับวันนี้เองนะครับท่านพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยนะฮะก็คือรองหนึ่งนี่นะครับหอบหลักฐานปึกใหญ่เลยคุณผู้ชมครับกว่า200แผ่นเข้ายื่นต่อวุฒิสภาเป้าหมายคือร้องเรียนให้ตรวจสอบบิ๊กโจ๊กและกรรมการปปชที่เกี่ยวข้องกับปมสินบนครั้งนี้นะครับเจ้าตัวเปิดใจยอมรับว่าจุดแตกหักคือการถูกบีบให้เป็นแพะรับบาปในคดีทองคำ200 บาทและความขัดแย้งรุนแรงตอนแถลงข่าวคดีเว็บพนัน BNK Master ที่ไปพาดพิงถึงอดีตผบตรโดยไม่มีหลักฐานจนทนไม่ไหวต้องออกมาแฉครับซึ่งงานนี้วุฒิสภารับลูกแล้วนะครับชี้ช่องตามรัฐธรรมนูญมาตรา 236 หากเรื่องไปถึงประธานศาลฎีกาและศาลรับคำร้องเมื่อไหร่ แล้วก็กรรมการปปชคู่กรณีต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีเลยนะฮะงานนี้สะเทือนตึกสนามบินน้ำแน่นอนโอ้โหเรื่องนี้ต้องดูกันยาวๆคุณผู้ชมครับขอบคุณนะฮะสำหรับคอมเมนต์ต่างๆที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับและผมเชื่อว่าเรื่องนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากจะให้ถึงชั้นศาลอะไรอย่างที่ท่านไตรรงค์นะครับได้ตั้งคำถามว่าเอ๊ะประชาชนอยากจะเห็นไหมขึ้นถูกชั้นศาลผมคือขออภัยนะเราไม่ได้ทำโพลตรงนี้เพราะว่าพอระบบตรงนี้มันทำโพลนี้ไปแล้วมันก็ได้ยิงยาวเดี๋ยวโอกาสหน้าแต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนะอยากจะเห็นเรื่องนี้ไปถึงชั้นศาลให้ศาลท่านตัดสินจากเพราะว่าเวลาขึ้นศาลเนี่ยหลักฐานมันต้องมาจากทั้งสองฝั่งทุกอย่างต้องขึ้นไปทั้งหมดแล้วไปสู้กันด้วยแล้วก็จะได้ยุติกันโดยที่ไม่ต้องมีข้อโต้แย้งนะครับเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเวลามีคดีความใดก็ตามเนี่ยไปยุติที่ศาลเนี่ยทุกคนก็จะรับ ถ้าอย่างนี้เอานิดเดียวคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะครับพิมพ์ง่ายๆได้ไหมฮะอยากกับไม่อยากถ้าอยากให้เรื่องนี้ไปถึงศาลแล้วให้ศาลเป็นคนตัดสินพิมพ์คำว่าอยากถ้าไม่อยากให้ศาลตัดสินคือหมายถึงว่าเราจะตัดสินกันเองตรงนี้แล้วบอกให้บิ๊กโจ๊กถูกกลั่นแกล้งคุณก็พิมพ์คำว่าไม่อยากดูนะครับที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้อยากให้ลองพิมพ์กันมาถึงแม้ไม่ได้โหวตเนี่ยลองพิมพ์กันมานิดนึงได้ไหมครับให้เวลาสัก 2-3 นาทีจะได้ดูนะครับว่าเสียงส่วนใหญ่ที่พิมพ์กันเข้ามาเนี่ยอยากกับไม่อยากเพราะผมเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะท่านพูดตรงๆนะก็เป็น FC ของท่านบิ๊กโจ๊กอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ไม่ว่ากันเราไม่ได้ว่ากันนะครับแล้วผมก็ไม่ได้อคติกับท่านบิ๊กโจ๊กมีหนำซ้ำผมยังถูกตั้งคำถามด้วยแหละว่าผมอยู่ทีมบิ๊กโจ๊กก่อนหน้านี้เพราะท่านออกรายการก็หลายครั้งนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ท่านได้พูดแล้วผมไม่ปฏิเสธนะว่าที่ผ่านมาเวลาคดีชาวบ้านที่เราทำใช่ไหมคุณโบแล้วเรามีประเด็นปัญหาต่างๆที่ติดขัดเรื่องของตำรวจเนี่ยเราก็โทรหาท่านจริงๆเราโทรหาตำรวจทุกนายนะครับแต่ว่าได้รับการตอบสนองจากท่านบิ๊กโจ๊กเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราจะเข้าข้างท่านถ้าท่านทำผิดท่านก็ต้องยอมรับกรรมเพราะผมก็พูดกับท่านตรงๆเหมือนกันว่าท่านโจ๊กครับสิ่งที่ท่านพูดนี่ท่านรับผิดชอบในสิ่งที่พูดนะถ้าสมมุติเกิดมีพยานหลักฐานท่านผิดก็คือผิดจริงนะท่านบอกได้เลยเต็มที่ไม่ว่ากันนะครับอยากไม่อยากนั่นแหละอยากเห็นทั้งสองฝ่ายครับก็แสดงว่าอยากเห็นทั้งสองฝ่ายออกมาให้ข้อมูลถูกนะฮะ
อยากครับอยากค่ะอยากค่ะโอ้ยอยากอยากหมดเลยเนี่ยมีคนพิมพ์ไม่อยากไหมครับ ไม่ต้องห่วงครับผมไม่แขวนท่านละฮะแต่อยากรู้ว่ามีไม่อยากบ้างไหมฮะอุ้ยเนี่ยท่านให้ดูท่านก็เห็นตรงนี้นี่ใช่ไหม เห็นครับเห็นครับ เนี่ยอยากแฟร์ดีค่ะถูกฮะถูกครับ อยากเห็นความจริงไปจบที่ศาลถูกฮะถูกครับอยากครับขอบคุณมากๆนะครับ ครับ นี่เห็นเม้นตัวเองไหมนี่เราขึ้นนี่คือจอ Brain Tech Tri Screen นะฮะโฆษณาต่อเลยนี่เห็นไหมอันนี้คือ 4 หน้าจอนะเนี่ยจริงๆนี่เป็นอีก1จอนะฮะตรงเนี้ยข้างหน้าเป็นอีก1จอนะครับเพียงแต่ว่าเราใส่โลโก้จริงๆเราสามารถที่จะคิดดูนะเวลาใครที่เป็นเกมเมอร์หรือก็เล่นหุ้นหรือดู YouTube แล้วก็แชทแล้วก็ทำงานเนี่ย4 หน้าจอนี่เมามันมากเลยนะครับแฟร์ดีครับอยากครับขอบคุณมากครับที่พิมพ์กันเข้ามานะฮะเราไปดูผลโหวตกันนิดนึงนะครับผมถามว่าลูกน้องเก่าแฉบิ๊กโจ๊กหมดเปลือกคุณเชื่อหรือไม่เอาขึ้นมาครับเชื่ออยู่ที่ 49% หมายถึงว่าเชื่อลูกน้องเก่าก็คือท่านภาคภูมินะฮะไม่เชื่ออยู่ที่ 31% ไม่แน่ใจอยู่ที่ 20% นะครับเพราะฉะนั้นเอาตรงๆก็คือยังสูสีอยู่นะฮะยังใกล้เคียงอยู่แต่ว่าถ้าตรงเนี้ยเชื่อมากกว่าไม่เชื่อแต่ไม่แน่ใจอีก 20% ตรงนี้แหละครับนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะให้ถึงชั้นศาลมันจะได้จบ แฟร์ดีครับ จะได้จบไปเลยไม่ต้องมานั่งกังวลใจนะครับ ครับ เรียบร้อยไปแล้วครับคุณโบ ขอบคุณครับ ข้อนี้นะครับเอาละขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามขายของเนียนๆใช่แล้วฮะผมขายของอย่าลืมนะฮะช่วยกันแชร์ด้วยนะครับว่าถกไม่เถียงตอนนี้อยู่ที่ช่องวัน 31 แล้วนะครับช่องวัน 31 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะเวลา 15:45 นาทีจนถึง 16:30 นาทีทางทีวีนะครับแล้วเรามาต่อกันออนไลน์แบบนี้และนอกเหนือจากนั้นครับเรายังมีรีรันอยู่นะครับไปต่อที่ GMM ด้วยนะฮะ GMM ช่อง 25 6 โมงตรงครับ 18 นาฬิกานะครับยาวๆไปนะฮะก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนๆของรายการถกไม่เถียงและแฟนๆของช่องวัน 31 รวมถึงช่อง GMM 25 ด้วยนะครับวันนี้อันนี้เอาต่อแล้วท่านนิดเดียวฮะท่านไต่ลงแป๊บเดียวอันนี้คือยังไงสแกนเคียวโค้ดหน้าจอแล้วอยู่ไหนอะเสื้อมาดิเร็วทีมงานของผมนี่สุดยอดเลยผมบอกให้น่ารักที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั้นท่านแต่ลงทีมงานของผมนี่ยิ้มตลอดแล้วมันทำให้ผมยิ้มอารมณ์ดี ครับ นึกออกไหมฮะทำงานต้องขอบคุณคือเรามาบ้านหลังใหม่เนาะแล้วก็พี่ๆน้องๆของช่องวัน 31 น่ารักมากทุกคนเลยนะฮะทุกฝ่ายตัดมาเลยเดินตัดมาเลยเธอ เดินมาทางนี้เลยเธอไม่ต้องอายเธอโชว์ตัวหน่อยน้องมะเหมี่ยวของผมนะฮะนี่น้องมะเหมี่ยวกลัวอะไรถ้าใครที่ดูหมาป่าเกมหมาป่าและเกมครูโค่นอำนาจแล้วจะมีเสียงผู้หญิงนะครับที่เป็นโมเดเลเตอร์คือน้องเหมี่ยวคนนี้เมื่อกี้นี้นะครับนี่เสื้อแบบนี้ครับท่าน ครับ นี่คือเสื้อถกไม่เถียงครับเป็นเสื้อประวัติศาสตร์เพราะเรามีจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นสแกน QR code นะครับลุ้นรับเสื้อรุ่นประวัติศาสตร์นี่นะฮะนี่คือข้างหน้าแล้วนี่คือด้านหลังครับด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับเราเริ่มรายการตั้งแต่ปี 2021 นะฮะนี่มองด้วยตาเนื้อสวยไหมอ่ะ สวยครับ สวยไหมฮะท่านอัด สวยครับ ชื่อเล่นของท่านไตรรงค์คือท่านพี่อัดนะฮะอัดท่านอัดนี่นะโอเคนะเพราะฉะนั้นสแกน QR code หน้าจอมาตรงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามวันนี้ต้องขอบคุณท่านไตรรงค์ผิวพรรณเป็นอย่างสูงเลยนะครับท่านรองเจรตำรวจแห่งชาติและท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่มาสร้างความกระจ่างผมเชื่อว่าที่ท่านพูดนะผมเชื่อสังคมต้องการก็คือให้ไปจบกันที่ศาลเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ครับ ไม่มีอคติแน่นอนนะครั และ บ ที่สำคัญที่สุดเป็นธรรมต่อสังคมด้วยครับ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ควรมีบทยุติที่ทุกคนต้องยอมรับและเป็นบรรทัดฐานครับ วันนี้กราบขอบคุณถึงมากๆนะครับขอบคุณมากครับนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ